สวัสดีครับนี่คือแชร์สู่แชร์ครับวันนี้เรามากันแบบไลฟ์สดนะครับแชร์เก้าอี้แห่งเรื่องราวที่ชวนคนบันเทิงมาพูดคุยเรื่องราวในชีวิตเขาที่มากกว่าแค่ข่าวบันเทิงและวันนี้เราจะชวนศิลปินดารามาแคปเจอร์โมเมนต์ในแคปซูลการเวลาวันนี้ผมอยู่กับน้ำตาลและฟิล์มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไม่บ่อยครั้งที่แชร์ทูแชร์จะมาแบบไลฟ์แต่ทุกครั้งที่ไลฟ์จะมีความหมายตลอดมักจะเป็นคู่ที่1แฟนคลับเขียนเข้ามาเยอะๆว่าอยากจะให้ผมเนี่ยชวนคุณ2คนเยอะจริงนะน้ำตาลกับฟิล์มนี่คือเหตุผลที่คุณ2คนมานั่งตรงนี้เป็นอะไรตื่นเต้นพากันตื่นเต้นหมดนี่น้ำตาลก็ตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นการไลฟ์เพราะฉะนั้นแฟนๆของคุณ2คนครับเขียนคอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันหน่อยอันดับแรกผมเรียก engagement เลยเข้ามาแล้วชวนเพื่อนเข้ามาหน่อยเขียนข้อความให้กำลังใจฟิล์มกับน้ำตาลกันเยอะๆนะครับวันนี้เรามาคุยกันในช่วงที่ต้องบอกว่าซีรีส์ของพวกคุณดาวพลูโตที่มีรูปหัวใจอยู่ในดวงดาวนั้นน่ารักกำลังเข้มข้นเนาะกำลังถึงใกล้ตอนจบเพราะฉะนั้นน่าจะคุยในเรื่องนี้ด้วยแล้วก็อีกหลายๆโมเมนต์ที่เราจะชวนคุณ2คนคุยเราส่งการบ้านคุณไปทำแล้วให้คุณกรอกข้อความเพื่อจะบันทึกลงในแคปซูลการเวลาแล้วก็1ข้อแรกที่เราจะชวนคุณบันทึกไว้ในโมเมนต์ของแคปซูลการเวลาคือเรื่องของโมเมนต์คือ3เหตุการณ์สำคัญที่เรารู้สึกว่าเป็นโมเมนต์สำคัญในปีนี้ที่เราอยากชวนทั้งคู่เข้ามาบันทึกพี่ควรจะอ่านของใครก่อนดีครับน้ำตาลเลยอันนี้คือเราเข้าประเด็นนี้เลยค่ะเข้านี่เลยรวดเร็วหนูนึกว่าจะเก็บไว้ท้ายๆอะไรอย่างนี้โอ้โหเริ่มเลยแล้วเราจะคุยหลายๆเรื่องระหว่างทางไปด้วยกันเพราะฉะนั้นเรามาคุยเรื่องโมเมนต์ก่อนน้องสาวบอกแล้วบอกว่าขออนุญาตให้อ่านของพี่น้ำตาลก่อนได้น้ำตาลก่อนก็ได้ลุงน้ำตาลก่อนโมเมนต์ที่น้ำตาลเขียนนะครับพี่ขอไล่ไปเลย3เรื่องที่เป็นโมเมนต์ที่อยากบันทึกในแคปซูลการเวลาข้อแรกคืองานแถลงข่าวเปิดตัว Pluto Series ใช่ค่ะข้อที่2คืองานวันเกิดปีนี้ใช่ค่ะข้อที่3คืองานรับปริญญาโทค่ะเล่าทั้งหมดทั้ง3ทำไมเป็น3เหตุการณ์นี้ครับคือจริงๆแล้วว่ามันมีเหตุการณ์ที่แบบมันมีเหตุการณ์จริงๆอยากยกเหตุการณ์ที่มันตลกเข้ามาเพราะรู้สึกว่าแบบมันมีหลายเหตุการณ์มากที่แบบมันน่าจดจำแต่ถ้าเอาแบบเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าครั้งหนึ่งที่ไม่คิดว่าจะเกิดขึ้นในปีนี้จริงๆโมเมนต์แรกอะมันไม่ได้เกิดขึ้นในปีนี้แต่มันยังให้ความรู้สึกส่งมาถึงปีนี้ใช่มวลเพราะว่ามันเป็นการรอคอยที่ยาวนานของซีรีส์พลูโตอะไรก็เหตุการณ์แรกก็จะเป็นเหตุการณ์ที่แบบเรามีโอกาสได้มาเล่นซีรีส์ Girl Love ครั้งแรกกับการทำงานครั้งแรกกับน้องฟิล์มด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือเราไม่รู้เลยว่าคนจะแบบจะซื้อไหมขออนุญาตใช้คำว่าจะซื้อไหมอะไรเงี้ยเพราะว่าคือมันตื่นเต้นเนาะเรายังจำบรรยากาศวันนั้นได้อยู่เลยว่าเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยเคยบอกน้องฟิล์มว่าแบบคือน้องอ่ะยืนคือเราไม่สนิทกันเลยไม่แทบจะไม่ได้คุยกันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็น้องแบบยื่นมือมาจับอันนั้นมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าอันนี้หนูกำลังสู้กับตัวเองอยู่นะเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองร้องไห้เพราะมันเป็นโมเมนต์ที่เราต่างรู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นเรารู้สึกยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้เพิ่งเริ่มนะเนี่ยนี่เพิ่งเริ่มคำถามแรกนะยังไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะเนี่ยพยายามอยู่ที่จะโฮลตัวเองไว้ให้ไปจนจบรายการได้โอเคก็เป็นเหตุการณ์ที่แฟนๆน่าจะเคยแบบว่าเคยได้ยินกันมาแล้วว่าเรารู้สึกยังไงกับเหตุการณ์นี้อะไรเงี้ยมันเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่ลืมแน่นอนอะไรเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่แบบว่ามันเป็นโมเมนต์ที่เรากำลังจะแบบว่าใช้แบบทุกอย่างที่เรามีอยู่อะไรเงี้ยหนูเคยพูดไปแล้วว่าแบบพลูโตเปรียบเสมือนการเล่นกีฬาโป๊กเกอร์คือหนู all in เลยกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยก็เลยเป็นเหมือนแบบว่าตอนนั้นเรายังไม่รู้จักตัวละครดีพอเลยอะไรเงี้ยแต่เราถ่ายเทรลเลอร์กันไปแล้วอะไรเงี้ยอย่ายิ้มให้เดี๋ยวจะรีบข้ามเรื่องนี้ไปเพราะว่าจะมีอีกหลายเรื่องให้ได้ร้องไห้อยู่ดีให้ได้ร้องไห้อยู่ดีก็นั่นแหละเป็นโมเมนต์ที่มีความสุขที่สุดมันเป็นเหมือนจุดคิกสตาร์ทอย่างเป็นทางการเหมือนกันนะงานแถลงข่าวว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นจริงๆแล้วเนาะใช่ค่ะแล้วก็เป็นเหมือนแบบมันมีทั้งความสุขมันมีทั้งความกดดันมันมีทั้งความคาดหวังแบบอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยคือเหมือนตอนนั้นบอกฟิล์มว่าแบบทุกคนเงียบหมดเลยตอนที่แบบเทรลเลอร์ขึ้นอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เลยว่าแบบจะยังไงเพราะว่าเราต้องยอมรับว่าแฟนคลับของบ้าน GMMTV อ่ะส่วนใหญ่ก็จะแบบทุกคนก็จะอยู่กับบอยเลิฟกันซะส่วนใหญ่ยังไม่ค่อยมีเกิร์ลเลิฟเข้ามาอะไรเงี้ยแฟนๆหลายๆคนก็เป็นแฟนคลับเราในฐานะแบบนักแสดงอยู่แล้วแต่เขาก็ไม่รู้ว่าซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะพูดถึงอะไรเงี้ยพอทุกคนจับใจความได้แล้วว่านี่คือซีรีส์อีกหนึ่งเรื่องที่เป็นเกิร์ลเลิฟของบ้าน GMMTV อะไรเงี้ยแล้วว่าเสียงกรี๊ดมันเหมือนแบบ
คือเราไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราแบบคือแค่รู้สึกตอนนั้นแบบเรารอดแล้วอะฟิล์มคือคนรู้แล้วว่าเรากำลังจะทำอะไรอะไรเงี้ยแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราว่ากันแต่ณวันเนี้ยเสียงกรี๊ดมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราละกันว่าแบบเอ้ยพี่หนูอยากดูพี่นะในความรู้สึกตอนนั้นนะรู้สึกว่าคงมีคนที่กำลังรอคอยการที่เราจะมาเล่นเรื่องนี้อยู่อะไรเงี้ยเพราะว่าที่ผ่านมาเราต้องยอมรับว่าเราต้องยอมรับว่าซีรีส์เวลาเราเล่นอะส่งกำลังใจเข้ามาในคอมเมนต์หน่อยฮะคำถามแรกเนี่ยแบบมันแทบจะไม่มีเสียงกรี๊ดแบบตอบกลับมาเลยอะไรเงี้ยแต่สิหนูไม่อยากร้องเลยค่ะแป๊บนึงนะหนูพกไปแล้วตอนแรกเป็นเคล็ดนะแต่ว่ามันมาแล้วเอาจริงถ้าสมมติมันร้องไห้มันคือร้องไห้จากความทรงจำที่สวยงามใช่แต่หนูไม่หมายว่าวันนี้ตัวเองจะแบบเมคอัพไหลเลยอะไรก็แล้วแต่หนูรู้สึกว่านี่คือเรียลมากๆเลยแล้วก็พร้อมที่จะร้องให้ทุกคนดูแต่แค่แบบคือมันเป็นมิชชั่นในแต่ละปีน้ำตาลแค่รู้สึกว่าไม่อยากเป็นคนที่ร้องไห้ง่ายอะไรเงี้ยอยากเก็บมันไว้บ้างอะไรเงี้ยในความรู้สึกของตัวเองแค่รู้สึกว่าถ้าเราแบบเลือกที่จะแบบร้องข้างในได้อะไรเงี้ยตัวพี่เองรู้สึกว่าเราได้โตขึ้นแล้วอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นที่ฟิล์มเอื้อมมือไปจับในวันที่เสียงกรี๊ดอาจจะยังไม่ดังมากวันนี้เดินทางมาไกลมากนะแล้วมันเร็วมากนะการที่คุณ2คนเดินทางผ่านการจับมือในวันแรกสู่การจับมือในวันนี้คือต้องบอกว่าเสียงกรี๊ดเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกที่ว่าแบบฉันกำลังจะดังแล้วอ่ะฉันกำลังจะมีแฟนคลับแล้วคือเรารู้อยู่แล้วว่าเรามีแฟนละครแฟนซีรีส์ที่ติดตามเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือเราแค่รู้สึกว่าวันนี้ความสามารถของเราสิ่งที่เรารักอ่ะมันกำลังจะถูกส่งต่อด้วยวงกว้างอะไรเงี้ยคือผลงานที่เราตั้งใจทำขึ้นมารู้สึกแค่ว่ามันจะไม่รู้สึกว่าคือที่ผ่านมาไม่ได้รู้สึกว่ามันสูญเปล่านะแต่แค่รู้สึกว่าจาก10 คนอ่ะคนแบบเป็นร้อยเป็นพันคนอ่ะจะได้ดูผลงานที่เราแบบตั้งใจแบบรังสรรค์ขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเหมือนมันยิ่งมีกำลังใจมากขึ้นคือน้ำตาลจบละครเวทีเพราะฉะนั้นเหมือนเราไปอยู่บนละครอยู่บนเวทีตอนนั้นนะเสียงที่มันแบบส่งมาหานักแสดงที่อยู่บนเวทีมันทำให้เราแบบมีพลังที่จะอยากทำในสิ่งที่เรารักต่อไปเราได้รีแอคชั่นนั้นทันทีใช่ค่ะเก่งมากยอดเยี่ยมไหมยอดเยี่ยมไหมน้ำเก่งมากจริงคือหนูชอบหันมาแบบร้องไห้แล้วก็ชอบหันมาหากันแล้วก็หัวเราะเพราะว่ารู้สึกว่าเอาอีกแล้วพากันร้องไห้พากันร้องไห้อีกแล้วคู่นี้ใช่แล้วก็ต้องยอมรับว่าข้อแรกมันเป็นผลที่ทำให้มีเหตุการณ์ที่2และเหตุการณ์ที่3ก็คือวันเกิดที่เรามีโมเมนต์ที่เราไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตแฟนคลับ200 คนมาร่วมแบบรับประทานหมูกระทะกับเราน้องฟิล์มมาในงานวันเกิดเราเพื่อนนักแสดงคนอื่นมาในวันเกิดเราอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าถ้าไม่มีพลูโตเราอาจจะไม่มีวันนี้ก็ได้หรือแม้กระทั่งงานรับปริญญาปโทที่คือต้องบอกว่าปโทเราไม่ได้อินเหมือนตอนปตรีเนาะปตรีมันจะเป็นความแบบใช้ชีวิตกับเพื่อนๆเราทำที10มาด้วยกันเราผ่านทุกอย่างมาด้วยกันแล้วเรากำลังจะรับปริญญาด้วยกันอะไรเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ที่เราตื่นเต้นมากกว่าการรับปริญญาปโทอะไรเงี้ยแต่ว่าแฟนๆก็เขาเรียกว่าอะไรอะทำให้วันนั้นนะมันมีความหมายมากๆอะไรเงี้ยอาจจะแบบสำหรับน้ำตาลรู้สึกว่าน้ำตาลก็ไม่คิดเหมือนกันว่าจะมีคนมาหาเราเยอะมากขนาดนี้แบบไม่คิดเหมือนกันว่าทำไมคนเราถึงต้องมายอมแบบทนแบบนั่งตากแดดให้ตัวเองแบบหน้าดำความเครียดแบบนั้นคือมันร้อนมากอะมันยังไม่ได้เป็นบรรยากาศอุณหภูมิเหมือนตอนนี้อะไรเงี้ยแต่ทุกคนก็แบบอดทนแบบบางคนบินมาจากอังกฤษบางคนมาจากต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนรู้สึกว่าแบบน้ำตาลที่แบบห่วงผิวมากๆอะเพราะเราต้องใช้ทำงานเลยนะตอนนั้นเรารู้สึกว่าแบบไม่มีเหตุผลที่เราจะต้องกางร่มอีกแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบความสุขตรงนั้นมันทำให้เราลืมความร้อนไปเลยทั้งนั้นที่เราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราร้อนอะแต่มันมีความสุขมากซะจนแบบว่าถ้าวันนี้หนูจะดำไปสักเดือนนึงอะมันคงไม่เป็นไรหรอกถ้าแลกกับการได้แบบมองหน้าเขาชัดๆแล้วเขาได้มองหน้าเราชัดๆอะไรเงี้ยก็เลยเป็นเหตุการณ์ที่รู้สึกว่าขอบคุณจริงๆค่ะรวมถึงตอนรับปริญญาด้วยเช่นเดียวกันใช่ค่ะยอดเยี่ยมแค่ฟังเรื่องนี้ก็ดีใจแทนทั้ง2 คนแล้วนะคือบางทีนักแสดงเราใช้เวลาถ่ายทำกันมาหลายเดือนเรายังไม่เห็นผลของฟีดแบ็กนั้น
จนพอมันอ่อยไปค่อยๆปล่อยมาฟีดแบ็กมันถึงเด้งกลับมาพร้อมกับความรักเนาะและเช่นเดียวกัน3โมเมนต์ที่ฟิล์มเขียนมาก็มีเรื่องที่ใกล้เคียงกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเราขอขึ้นของฟิล์มเลยครับว่า3โมเมนต์ที่ฟิล์มเลือก3อันข้อแรกคือเรื่องของการถ่ายพลูโตข้อ2คือแฟนคลับจัดโปรเจกต์วันเกิดให้เหมือนกับน้ำตาเลยข้อ3คือการที่พลูโตเนี่ยขับเคลื่อนสังคมเล่าให้ฟังหน่อยครับของฟิล์มการถ่ายทำพลูโตมันเหมือนของขวัญครอบครัวใหม่ของฟิล์มเพราะว่าปกติแล้วฟิล์มจะเป็นคนที่ introvert แบบจ๋าชนิดที่ว่าเกือบจะเข้าสังคมไม่เป็นเลยแบบเราไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดยังไงหรือว่าเราจะต้องทำตัวยังไงแต่โชคดีมากๆที่การถ่ายทำพลูโตเป็นกองของ Snap 25คือพี่เขาแบบเข้ามาชวนฟิล์มคุยอย่างเงี้ยจากเด็กที่แบบติดหูฟังมากๆต้องยอมถอดหูฟังออกมาเงี้ยเพื่อที่จะแบบเข้ามาคุยหรือว่าเข้ามาอยู่กับ enjoy สถานการณ์ปัจจุบันฟิล์มรู้สึกว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ฟิล์มอยากจะแบบใส่ไว้ในแคปซูลเวลามันเหมือนเป็นจุดฟังแล้วเหมือนเป็นดาวดวงใหม่เลยให้เราได้เข้าไปหามันใช่มันเหมือนเป็นเซฟโซนที่ใหม่นอกจากหูฟังของตัวเองใช่แบบเป็นครั้งแรกที่ฟิล์มยอมก้าวออกมาจากโลกของตัวเองงานวันเกิดเราว่าความรู้สึกน่าจะใกล้เคียงกับเมื่อเราได้เห็นมวลความรักงานวันเกิดคือน้องฟิล์มเห็นผ่านฟีดในแบบใน X แล้วเหมือนเขาจัดวันเกิดให้ฟิล์มครั้งแรกที่ชุดนี่บอกแฟนคลับที่กำลังดูอยู่ตอนนี้เนาะเขาร้องไห้เพราะเขารู้สึกดีมันการตันเลยคือมันดีใจมากคือไม่เคยคิดว่าฟิล์มจะได้รับอะไรแบบนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วฟิล์มก็รู้สึกว่าฟิล์มอยากไปมากอยากไปวันเกิดตัวเองแล้วก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนอยู่ในงานนั้นด้วยอะไรเงี้ยคิดว่าเขาอาจจะจัดให้เฉยๆอะไรเงี้ยให้แบบคนที่ผ่านไปผ่านมารู้จักเรามากขึ้นแล้ววันนั้นฟิล์มมีถ่ายพลูโตพอดีแล้วก็มีช่วงแก็บว่างฟิล์มก็เลยขอทางกอง Snap ว่าพี่ฟิล์มอยากไปงานนี้มากเลยแฟนคลับจัดให้ฟิล์มนะฟิล์มพาฟิล์มไปหน่อยได้ไหมแล้วปรากฏว่าพอไปถึงน่าจะประมาณ4 โมงนิดครับแล้วในกำหนดการที่แฟนคลับเขาจัดงานเขาเขียนไว้ว่าเขาจะเป่าเค้กตอน4 โมงเย็นแล้วฟิล์มไปถึงแล้วแบบมีคนอยู่ที่นั่นแล้วฟิล์มแบบว้าวเขามารอเราตั้งแต่กี่โมงแล้วเขามารอโดยที่เขาไม่รู้เลยว่าแบบเราจะไปอยู่ในงานมันเกิดนั้นไหมฟิล์มแบบอะไรมันทำให้เขารักเราขนาดนั้นฟิล์มแบบฟิล์มสำหรับฟิล์มรู้สึกว่ามันไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดนอกเหนือจากคำว่าขอบคุณมากๆที่ทำให้ฟิล์มแบบได้ในสิ่งที่แบบฟิล์มไม่เคยได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้ความรู้สึกแบบที่มันอบอุ่นมากๆฟังแล้วอีกสิ่งที่อยากชวนน้องๆคิดเรื่องนึงเนี่ยคือในวงการบันเทิงเนี่ยแน่นอนทุกคนมีพระจักรของตัวเองมีขึ้นมีเคิร์ฟมีลงอะไรเงี้ยแต่ว่าเนี่ยคือโมเมนต์ที่พูดตรงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนแล้วเวลาที่แบบท้อเนี่ยอยากชวนนึกถึงภาพนี้มาก่อนเสมอเลยเราจะรู้ว่าสิ่งที่เราทำมันโคตรมีความหมายกับใครที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือพลูโตครับเคลื่อนสังคมครับก็เหมือนที่พี่น้ำตาลบอกว่าแบบในฐานะอาชีพนักแสดงฟิล์มรู้สึกว่าสิ่งนี้มันประสบความสำเร็จมากๆเราไม่เคยคิดเลยว่าวันหนึ่งอาชีพเรามันจะส่งผลไปถึงสังคมได้ขนาดนี้ถึงแม้มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงแค่เล็กๆแต่สำหรับฟิล์มคือมันยิ่งใหญ่มากๆสำหรับเด็กคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงแล้วแบบรับบทบาทในเรื่องนี้ฟิล์มเลยรู้สึกว่าอยากบันทึก3 เรื่องนี้ไว้ซึ่งตอนนี้พลูโตกำลังเดินทางมาถึงช่วงท้ายๆแล้วและสิ่งที่เราต้องชวนคุยที่เป็นมิชชั่นของ GMMTV ก็คือว่าในFinal EP วันที่ 4 มกราคมจะชวนแฟนคลับที่สนใจเข้ามาดูภาพยนตร์เข้ามาดูซีรีส์นี้พร้อมกันเปิดจองบัตรวันไหนนะฮะคุณเอเย่นฮะวันที่ 21 ธันวาคมนี้นะคะก็อยากให้มาก็ถ้าถามว่าอีกหนึ่งเรื่องราวที่จะเป็นแบบว่าความทรงจำในแคปซูลของน้ำตาลก็น่าจะเป็นวันนี้แหละวัน Final EP ของพลูโตอะไรเงี้ยเหมือนแบบว่า
เราไม่ได้จะหายไปไหนแต่ว่าพลูโตจะไม่แค่เขาเรียกว่าอะไรจะไม่ได้อยู่ในสายตาทุกคนแหละแต่มันจะย้ายเขาอยู่ในใจอะไรเงี้ยแบบผลงานของที่พวกเราตั้งใจทำไว้อะไรเงี้ยมันจะเข้าไปอยู่ในความทรงจำเหมือนกับที่คำถามที่พี่ถามหนูว่าคิดว่าหนังเรื่องไหนที่คือเรื่องที่ตัวเองชอบที่สุดก็หวังว่าแบบพลูโตจะเป็นหนึ่งในซีรีส์ที่ถ้าทุกคนมีโอกาสแบบนั่งคุยกับเพื่อนๆแบบเอ้ยชอบซีรีส์เรื่องไหนมีซีรีส์เรื่องไหนแนะนำเนี่ยอยากให้พลูโตเป็นแบบนั้นเหมือนกันนี่มีคนเขียนคอมเมนต์มาว่าขอร้องค่ะลงหนังเล็กไปจัด Impact ได้ไหมคะตอนแรกจะจัดราชมังแล้วแต่ว่าติดแข่งทีมชาติเป็นซะอย่างนั้นไปต้องตลกบ้างร้องไห้อย่างเดียวไม่ได้เปลี่ยนฟิลบ้างนะเปลี่ยนฟิลบ้างมีแฟนคลับพวกคุณเนี่ยส่งแบบว่ารอกดบัตรแน่นอนไปแน่นอนค่ะ Impact แล้วขายบัตรหมดชัวร์ไม่หมดให้ด่าฟรีเลยอ้าวเมมนะนี่จะส่งให้น้ำตาลฟิล์มเลยนะนี่คือโมเมนต์ที่คุณร่วมบันทึกไปนะครับส่วนการเวลานี้เราขอเบรกเรื่องโมเมนต์สั้นๆนิดนึงได้ไหมเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เราอยากชวนน้ำตาลกับฟิล์มคุยว่าคุณไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในดาวพลูโตเลยคุณเติบโตมาในแต่ละวัยของตัวเองเราอยากรู้ว่าถ้าเราชวนย้อนถอยเวลากลับไปสักนิดนึงในช่วงโมเมนต์อาจจะเป็นไทม์ไลน์ให้ก่อนจะเข้าวงการบันเทิงจนถึงตอนเด็กเลยครับมันมีความทรงจำไหนในวัยเด็กของเราสองคนที่มันมีความหมายแล้วพอเรามองย้อนกลับไปเราจะนึกเห็นเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์แรกของตัวเองเสมอเลยถ้าแบบเด็กมากๆเลยยังจำไม่ค่อยได้แล้วสิจะจำได้แค่ว่าตัวเองเป็นเด็กซนตอนนั้นเป็นเด็กเงียบไหมตอนนั้นไม่เป็นดื้อเงียบนี่อันตรายมากครับท่านผู้ชมดื้อเงียบเนี่ยสำหรับพ่อแม่นี่คืออันตรายสุดขีดแม่ก็บอกว่าดื้อเงียบแล้วเป็นถูกเลี้ยงมาแบบคล้ายๆเด็กผู้ชายซนเนี่ยชอบปีนต้นไม้ด้วยนะที่บ้านหรือที่ไหนที่บ้านค่ะจริงเหรอจริงพี่ชายพี่เลยอ่ะพี่ทำไมอ่ะสนุกเราอยากมีบ้านอยู่บนต้นไม้เป็นความฝันของเด็กหลายคนใช่แล้วคุณมีวีรกรรมอะไรให้พ่อแม่ปวดหัวไหมวีรกรรมเหรอน่าจะปีนต้นไม้ก็น่าจะปวดหัวแล้วนะกี่ขวบอ่ะช่วงนั้นน่าจะประถมจริงๆการปีนต้นไม้เป็นพนักงานที่นี่ของเด็กนะจะบอกให้ก่อนพ่อแม่ทุกคนจริงๆถ้าเป็นยุคนี้ชอบให้ลูกปีนต้นไม้แล้วไม่ชอบให้เด็กอยู่นิ่งๆชอบอยู่ซนดีกว่าเด็กฉลาดแต่ฝันในวงการบันเทิงวันนั้นของฟิล์มเท่าที่ดูมาก็น่าจะยังไม่ปรากฏแน่เด็กปีนต้นไม้ในวันนั้นนะถ้าเรื่องวงการบันเทิงคือไม่เคยคิดไม่เคยอยู่ในหัวเลยรู้แค่ว่าถ้าโตมาหน่อยรู้แค่ว่าอยากช่วยพ่อแม่หาเงินอยากทำอะไรที่แบบไม่อยากรบกวนทางบ้านวันนี้ได้สมใจเลยนะ แล้วพอวันนี้เราก้าวเข้ามาในโลกนี้แล้วครับคำว่าวงการบันเทิงคำว่าศิลปินคำว่านักแสดงมาพักแล้วรู้สึกว่าโลกนี้เป็นไงบ้างจริงๆเคยคุยกับพี่น้ำตาลมันก็อยู่ยากแต่ไม่ได้แปลว่าเราอยู่ไม่ได้มันเหมือนเราต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เปิดใจยอมรับกับทุกๆอย่างมันมีแลนด์สเคปกว้างกว่าที่คิดเนอะใครที่ไม่ทำงานนี้อาจจะมองไม่เห็นใช่สำหรับฟิล์มรู้สึกว่ามันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่างที่นอกเหนือจากที่เราควบคุมอะไรเงี้ยทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็อยู่ที่ mindset ของตัวเองเป็นจุดสำคัญวันนี้คุณหายตื่นเต้นยังไงผมว่าคุณโอเคแล้วนะอีกนิดนึงค่ะแล้ววัยเด็กของน้ำตาเป็นไงบ้างมีความทรงจำไหนที่แบบพุบขึ้นมาเลยเอาเป็นแบบตอนโตขึ้นมาหน่อยละกันก็คือช่วงที่กำลังจะเข้าวงการบันเทิงคือน้ำตาลเนี่ยจริงๆอยากเป็นแอร์เรื่องอบอุ้มแบบเล่นเป็นแอร์คือตอนนั้นเราแค่รู้สึกว่าน้ำตาลชอบภาษาแล้วก็รู้สึกว่าการเป็นแอร์เนี่ยคือเด็กเจนน้ำตาลจะเป็นเจนที่แบบว่าเราทำงานอะไรก็ได้ที่สบายหน่อยแล้วได้เงินเยอะอันนี้เป็นน่าจะเป็นเจน Y ที่รู้สึกว่าแบบเริ่มแล้วเราอยากทำงานที่มันดูสบายเรามองแล้วมันต้องลำบากแหละแต่ว่ามันจะสบายกว่าอาชีพอื่นแล้วก็ได้ผลตอบแทนเยอะเลยตอนนั้นก็วางไว้ว่าตัวเองอยากจะเป็นแอร์แต่ว่าคุณพ่อมีความคิดว่าพอพี่ชายได้เป็นนักฟุตบอลแล้วเขามีอาชีพเลยอยากให้น้องสาวมีอาชีพบ้าง
แล้วเขามีเพื่อนที่เปิดโมเดลลิ่งอยู่เขาเลยบอกว่าลองไปแคสติ้งไหมมีรายการหนึ่งอยากให้เนี่ยกำลังเฟ้นหาเด็กหน้าใหม่เลยอะไรเงี้ยนี่คือเหตุการณ์ที่แบบว่าทำให้ทะเลาะกับพ่อแบบไม่คุยกันเป็นเดือนอะทำไมพ่อถึงต้องบังคับให้เราเข้าวงการบันเทิงด้วยเพราะน้ำตาลมองว่าวงการบันเทิงณตอนนั้นนะมันคือวงการมายามันคือปลอมอ่ะตอนนั้นยังไม่เข้าใจศิลปะการแสดงก็เข้าไปแบบที่พ่ออยากให้เข้าเพราะพ่อมองแค่ว่าแบบถ้าขีดไว้ให้เดินแล้วก็ต้องเดินตามเพราะว่าสิ่งที่พ่อเลือกเนี่ยถูกเสมอดีเสมอในความคิดของคนเป็นพ่อถ้าถามตอนนี้ก็รู้สึกว่าไม่ได้ถูกที่สุดแล้วไม่ได้ดีที่สุดแต่มันเป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันจะดีกับเราครับแล้วเราก็ดันไปหาข้อดีของมันเจอซึ่งเป็นข้อดีมากๆคือณตอนนั้นเราก็รู้สึกว่าแล้วถ้าแบบพี่ชายมีอาชีพแล้วอะอาชีพของเขานอกจากจะได้เงินมาแล้วเนี่ยเขายังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศได้ด้วยตอนนั้นเขาเป็นก็ยังเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอยู่อะไรเงี้ยก็เลยลองหาดูว่าแล้วไอ้การแสดงเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ยที่เราไปแคสติ้งมาแล้วเรามีโอกาสได้สอบเข้าไปเรียนเกี่ยวกับศิลปะการแสดงแล้วเนี่ยเรียนเกี่ยวกับละครเวทีศิลปะช่วยอะไรคนได้บ้างณตอนนั้นแค่รู้สึกว่าถ้าพี่ทำเพื่อคนอื่นได้อะคือเราไม่ได้มองเขาแบบเราไม่ได้เกลียดเขานะคือเรามองเขาเป็นไอดอลเลยเรารู้สึกว่ามันเท่อะการที่ทำให้แบบไทยแลนด์แบบเข้าชิงรายการนี้ประเทศไทยได้แชมป์หรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกเราดีใจไปด้วยอ่ะแล้วถ้าเราจะต้องไปทางนี้จริงๆอ่ะศิลปะการแสดงจะช่วยอะไรคนอื่นได้บ้างอะไรเงี้ยหนึ่งเลยช่วยตัวเราเองครับน้ำตาลเป็นคนที่ศิลปะการแสดงช่วยน้ำตาลรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองเธออิจฉาอยู่ใช่ไหมอิจฉาเพราะอะไรไม่ผิดนะที่จะอิจฉาแล้วจะจัดการกับอารมณ์ตัวเองยังไงเกลียดเขาใช่ไหมแล้วจะทำยังไงโตขึ้นมาหน่อยทำไมเขาถึงเกลียดเราทำไมมนุษย์คนนี้ถึงทำแบบนี้พอได้รู้จักศิลปะการแสดงมากขึ้นได้เข้าใจทั้งตัวเองแล้วก็ได้เข้าใจทั้งคนอื่นแล้วพอได้มาเป็นนักแสดงได้รับบทละครต่างๆเนี่ยมันถึงได้รู้ว่าหน้าที่ของเรามันคือการถ่ายทอดว่าหนึ่งชีวิตอะที่เราจะชอบหรือจะไม่ชอบมนุษย์คนนี้แต่เรากำลังจะถ่ายทอดให้ทุกคนดูว่ามนุษย์ทุกคนมันมีเหตุและผลหมดอะต่อให้ฉันจะทำไม่ดีอะก็ฉันเติบโตมาแบบเนี้ยแล้วฉันก็ได้ผลลัพธ์ของการกระทำของฉันแล้วหรือต่อให้ฉันจะเป็นคนแบบเนี้ยก็ฉันก็มีเหตุผลของฉันเลยก็เลยรู้สึกว่าศิลปะการแสดงมันช่วยเหลือคนได้มากกว่าที่เราคิดอีกอะไรเงี้ยพี่เคยอ่านบทสัมภาษณ์ของน้ำตาลอันหนึ่งไม่รู้ถูกต้องหรือเปล่าว่ามันมีช่วงหนึ่งที่เราเหมือนเคยหมดไฟไปแล้วจนต้องให้ต้นก็ให้กำลังใจหรือคนรอบตัวให้กำลังใจเหตุการณ์นั้นมันเป็นยังไงฮะคือมันเป็นเหมือนกับว่ามันพูดยังไงดีมันเหมือนเราเล่นไปแล้วแบบว่าเหมือนไม่มีใครดูเราอะคือครูสอนเสมอว่าละครเวทีอยู่ได้เพราะคนดูครับถ้าเราไปขึ้นไปบทแสดงบนละครเวทีแล้วเราไม่มีคนดูอะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเล่นดีหรือไม่ดียังไงเราจะรู้ได้ไงว่าฟีดแบ็กมันจะกลับมาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็มันเหมือนเราไม่รู้ว่าแล้วเราจะยังไงต่อในชีวิตอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าครอบครัวก็เป็นเหมือนแรงผลักดันดีๆรวมไปถึงเพื่อนที่เราเติบโตมาด้วยกันเราเรียนมาด้วยกันมันเหมือนแบบว่าเราไม่ได้ร้องขอแต่กำลังใจมันจะมาให้เราเองว่าแกเล่นดีมากอุ้ยแบบมึงเล่นถึงมากเลยแบบโคตรดีอะไรเงี้ยแบบเราก็เลยรู้สึกว่าแบบคนพวกนี้แหละเป็นเหมือนแบบว่าแรงที่อยากที่ผลักให้เราไปต่ออะไรเงี้ยพ่อกับแม่ก็แบบเนี่ยรอดูอยู่นะอะไรเงี้ยแล้วก็ตัดมากับปัจจุบันเนี่ยก็บอกแฟนคลับแล้วว่าแบบต้องขอบคุณที่แสดงตัวเองออกมาว่าคุณติดตามเรามานานแล้วนะฉันเคยดูเธอเรื่องนี้นะแต่ฉันแค่ไม่ได้เอาตัวเองออกมาบอกว่าฉันเป็นแฟนคลับเธออะไรเงี้ยมันเหมือนกับว่าการที่เขาออกมาบอกหรือการที่เขาบอกต่อคนทางโลกให้ได้มาดูเราอะไรเงี้ยการที่มีแต่แฟนเยอะขึ้นเลยมันเหมือนทำให้เรารู้ว่าชีวิตเรากำลังจะมีความหมายอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยนี่มันคือแก่นที่แบบน้ำตาลเดินเข้ามาในวงการบันเทิงแล้วรู้ว่าเมื่อก่อนมันไม่มีการแข่งขันแบบเยอะมากขนาดนี้เราแค่รู้สึกว่าการทำงานด้วยแพชชั่นของเรา
เท่านี้ก็แบบเพียงพอแล้วอะไรเงี้ยแต่แบบมีแค่แพชชั่นอะไรเงี้ยแล้วไม่มีคนดูอะน้ำตาลไม่รู้ว่าน้ำตาลจะเล่นไปเพื่อใครเลยอะมันเหมือนพอวันนี้มันพิสูจน์ว่ามันมีคนเห็นนี่หว่าว่าฉันอยู่ตรงนี้นะใช่มันไม่ใช่ engagement ที่แบบเข้าใจครับที่มันขึ้นไปแบบยอดขึ้นไปแบบถึงล้านน้ำตาลไม่สนใจเลยนะมันแค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราแสดงมันส่งผลอะไรกับคนดูบ้างพลูโตขับเคลื่อนสังคมยังไงบ้างคือน้ำตาลเชื่อมาเสมอว่าศิลปะสามารถเปลี่ยนสังคมได้อะไรเงี้ยมันไม่ใช่อาชีพที่แบบเต้นกินนำกินมันคืออาชีพที่มีคุณค่ามากๆอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ศิลปะการแสดงทุกแขนงของศิลปะมันทำให้มนุษย์มีชีวิตขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเสียงเพลงไม่ว่าจะเป็นศิลปะวาดรูปทุกแขนงของศิลปะสำหรับน้ำตาลรู้สึกว่าแบบบนโลกใบเนี้ยถ้าศิลปะมันหายไปอะโลกมันจะมืดดับลงแน่นอนสำหรับน้ำตาลระหว่างนี้ขออนุญาตให้น้ำตาลได้ซับหน้าอยู่นะเนื่องจากรายการเราเป็นการไลฟ์นะครับเพื่อความสวยงามของแคปเชิญขออนุญาตมันแค่รู้สึกว่าแบบไม่แต่ผมขอบคุณนะขอบคุณที่แบบเพราะว่าสุดท้ายแล้วคือทั้งสองคนอนุญาตให้เราเข้าถึงโมเมนต์และอารมณ์แบบนี้ต้องขอบคุณที่เปิดมาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเบรกอารมณ์กันคุณคร่าวๆก่อนงั้นเดี๋ยวคุณเราก็จะดำดิ่งไปมากกว่านี้จริงๆแล้วมันไม่มีคำถามไหนที่เครียดเลยอะแต่เราเข้าใจว่าในวงการบันเทิงส่วนใหญ่แล้วเวลาศิลปินไปออกมันจะเป็นรายการสนุกๆเนาะแต่นี่มันเป็นแค่รายการพูดคุยที่เราไปชวนพูดคุยในความทรงจำและหนึ่งความทรงจำที่ต้องอยากชวนคุยแน่นอนคือการที่คุณสองคนนะการที่จักรวาลของชีวิตอะผลักคุณให้มาเจอกันขอบคุณมากครับเพราะเขารู้ว่าผมก้มไม่ถนัดเลยในช่วงนี้ผ่าตัดมาก็จักรวาลพาคุณสองคนมาเจอกันเราอยากรู้เรื่องของการดูแลกันได้ไหมการที่คุณสองคนเนี่ยเป็นพาร์ทเนอร์ในเพื่อนร่วมงานแน่นอนแล้วก็เรื่องของการใช้ชีวิตคงต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลาใช่ไหมครับอยู่ด้วยกันตลอดเวลาทั้งคุณดิบเบิลและคุณเดสตี้เนี่ยนะคุณดิบเบิลมันมีพาร์ทการดูแลกันและกันอะไรที่แบบที่อยู่นอกฉากอะเราดูแลกันและกันยังไงขนาดไหนบ้างเราเห็นแล้วในเรื่องของการแสดงคุณสองคนต้องเทคแคร์กันเทคแคร์บทของกันและกันและในชีวิตจริงที่ต้องเดินทางคู่กันเป็นยังไงบ้างให้คุณฟิล์มตอบก่อนบ้างครับถ้าสำหรับฟิล์มดูแลในฉบับฟิล์มฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มจะไม่ทำให้พี่เขาเหนื่อยเพิ่มเพราะว่าฟิล์มรู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรอะเราเป็นผู้หญิงเหมือนกันแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ใช้ชีวิตแบบเป็นผู้หญิงแกร่งเหมือนกันเรารู้ว่ามันเหนื่อยแล้วก็มันยากมากในแต่ละวันเลยถ้าเกิดว่าในพาร์ทเบื้องหลังการทำงานเนี่ยฟิล์มก็รู้สึกว่าฟิล์มจะไม่ทำให้เขาเหนื่อยไปมากกว่านี้เหมือนวันไหนที่เขาไม่มี energy ฟิล์มก็จะแบบพยายามฮึบมาพี่เดี๋ยววันนี้ฟิล์มจะเป็นสีสันให้ขอตัวอย่างจริงเวลาพูดทำไงฮะขอตัวอย่างจริงเหตุการณ์จริงนะฟิล์มก็จะเข้าไปเล่นหรือว่าจะเข้าไปอ้อนที่พี่เขาจะชอบมองว่าฟิล์มดื้ออะไรอย่างเงี้ยใช่ฟิล์มดื้อขึ้นเยอะมากนะตอนนี้จริงเหรอนี่คือความจริงใช่ไหมดื้อเลยอ่ะคือเริ่มมีพลังแฝงคือเข้ามาแกล้งอ่ะคือคนชอบมองว่าน้ำตาลแบบจะชอบแกล้งน้องคือคนที่แกล้งอ่ะคือน้องมากกว่าดื้อของเขาในที่นี้คือแบบสำหรับน้ำตาลนะน้ำตาลเป็นน้องคนเล็กน้ำตาลไม่เคยมีน้องอ่ะรู้เรื่องเลยคราวนี้เขาใช้สิทธิ์ความเป็นน้องเขาได้แบบแค่หนูไม่กินข้าวอ่ะหรือแบบเดี๋ยวพี่กินด้วยแล้วเขานั่งกินอยู่อ่ะพี่น้ำตาลจะกินไหมพี่ว่าพี่จะไม่กินละพี่กินเดี๋ยวพี่ว่าพี่อ้วนละอ้าวทำไมพี่ผมไม่กินอ่ะใส่อารมณ์เกินไปแล้วนะอย่างนี้เลยช่วงแบบช่วงรอบเดือนมานี่คือเอาละเดี๋ยวอย่างนั้นเลยนะฮะงอแงเลยแบบว่าก็พี่บอกว่าพี่จะกินแต่พี่ไม่ยอมกินกับฟิล์มคุณสารภาพก่อนว่าคุณใช้เสียงคีย์เมื่อกี้หรือเปล่าอาจจะไม่ได้คีย์เมื่อกี้อาจจะไม่ได้เสียงดังเท่าแต่ว่าอินเนอร์ข้างในมันไม่ได้เบาเลยอ่ะคือแค่ไม่กินข้าวด้วยอ่ะพอแค่บอกว่าจะกินข้าวอ่ะคือเหมือนผู้หญิงที่แบบว่าเธอซื้อฉันซื้อเราได้ไม่รู้สึกผิดคนเดียวเธอกินไหมวันนี้เราจะชีทเดย์ด้วยกันแล้วถ้าอีกคนหนึ่งไม่กินอ่ะรู้เรื่องเลยเหมือนผิดคำพูดอ่ะไม่ได้เลยพี่เนี่ยพอพี่บอกว่าพี่จะกินไงก็พี่อิ่มแล้วอ่ะโอ้ยนั่นหนูกินพอพี่อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าดื้อเอาใหญ่แหละแล้วสุดท้ายใครชนะครับบางครั้งหนูก็ไม่หนูเคยยอมไปแล้วหนูเกือบอ้วกอ่ะแบบมันอิ่มมากมันอิ่มเกินนะรู้สึกว่าเราไม่ยอมเขาบ้างดีกว่าอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าเขาจะเริ่มเปลี่ยนแนวมาเป็นแนวนี้แหละเขาถามว่าลองดูไหมถ้าน้องฟิล์มเป็นแบบเนี้ยเขาบอกก็ได้คือจริงๆอ่ะยังไม่แต่ฟิล์มรู้ใช่ไหมว่า
ถ้าฟิล์มมาหนักอะฟิล์มโดนแน่อะ เฮ้ย คือน้ำตาลต้องบอกว่าน้ำตาลอะไม่ค่อยสกินชิปกับฟิล์ม เพราะว่าฟิล์มเขาจะมีความแบบการโดนตัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบว่าเขาอาจจะไม่ comfortable แต่น้ำตาลเนี่ยกับเด็กผู้หญิงทุกคนเป็นมาตั้งแต่เด็กๆแหละตั้งแต่เรียนหญิงล้วนตั้งแต่อยู่มหาลัยหรือแม้กระทั่งมาอยู่ GMMTV เพื่อนผู้หญิงน้องๆผู้หญิงทุกคนจะโดนน้ำตาลเนี่ยสกินชิปเสมอน้ำตาลเป็นคนแบบหมั่นเขี้ยวอ่ะคือพี่บอกเลยนะว่าถ้าฟิล์มดื้อหนักกับฟิล์มโดนแน่จริงๆฟิล์มก็เคยบอกไปแล้วว่าฟิล์มเป็นคนติดสกินชิปนะก็พี่ยังไม่กล้าไงแต่ถ้าฟิล์มดื้อฟิล์มโดนแน่โดนหนักอ่ะนี่บอกเลยนี่ไลฟ์เนี่ยถอนลบไม่ได้คำนี้ไม่ได้เนี่ยโดนหนักนะเพราะว่าหนูชอบดึงมาหอมเลยอ่ะแล้วโดนอ่ะถ้าทำให้หนูรู้สึกว่าหนูปลอดภัยมากๆอ่ะถ้าทำให้หนูรู้สึกว่าหนูไม่กลัวแล้วอ่ะมีคนเขียนมาแล้วว่าพี่ฟิล์มช่วยดื้อหน่อยฮะแต่ก็ดีคือเอาจริงนะสิ่งที่ช่วยสำหรับพี่นะกำลังจะถามวันนี้ในมุมของเราเป็นไงบ้างคือแค่เขาเปิดให้เราเข้าไปอ่ะนี่คือการช่วยมากที่สุดแหละเพราะว่าไม่ใช่เพราะว่าฟิล์มเป็น introvert นะแต่เพราะว่าฟิล์มเป็นฟิล์มอ่ะการเข้าไปถึงแบบถึงใจเขาอ่ะมันเป็นเรื่องยากสำหรับน้ำตาลมันไม่ใช่ใครที่จะเข้าไปได้แล้วพอน้ำตาลเข้าไปแล้วต่อให้วันนี้น้องจะแบบรู้สึกปลอดภัยกับเราแค่คนเดียวแล้วเราต้องเป็นตัวที่แบบมาเดี๋ยวพี่บอกให้ไม่รู้สึกอึดอัดเลยเพราะรู้สึกว่าขอแค่เขาพูดอ่ะคือที่เขาบอกเขาเคยดื้อเงียบตอนเด็กๆตอนโตน้ำตาลก็มองว่าเขามีความแบบดื้อเงียบเขาจะแบบต่อต้านเบาๆของตัวเองแต่ฉันจะไม่พูดอ่ะแต่ขอแค่พูดกับน้ำตาลอ่ะคือน้ำตาลเป็นคนแบบมีอะไรก็พูดชอบไม่ชอบอะไรพูดน้ำตาลพร้อมที่จะพี่ขอโทษแต่พี่มีเหตุผลของพี่แบบนี้แต่ถ้าพี่ทำให้ฟิล์มไม่สบายใจพี่รู้แหละต่อจากนี้พี่จะไม่ทำถ้าเขาเป็น introvert ครับคนจะเข้าถึงเขายากและการที่สมมติเราเป็นคนหนึ่งที่สามารถเข้าไปถึงได้ว่าเราอยู่ด้วยกันมานานตัวตนลึกที่สุดจริงๆของเขาอะที่คนไม่ค่อยเห็นเนี่ยเป็นแบบไหนเขาเป็นคนที่น่ารักสดใสเขาเป็นมวลของความแบบ positive แล้วก็ healthy มากๆเขาเป็นคนที่มี empathy มากๆมี empathy มากซะจนบางทีไม่ empathy กับตัวเองนั่น1 ดอกอะไรแบบเนี้ยแล้วมันทำให้เขาแบบเก็บไว้พอเขาเก็บไว้แล้วเขาไม่ระบายออกอ่ะมันทำให้เขาอ่ะยิ่งอยากออกห่างจากโลกภายนอกแล้วมันทำให้เสน่ห์เขาหายคือสิ่งที่เขาเป็นกับเราอ่ะมันมีเสน่ห์มากแล้วอยากให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าน้ำตาลรู้สึกว่าสิ่งที่เป็นเสน่ห์ของน้ำตาลอ่ะมันคืออะไรแบบนี้แหละมันคือความแบบเด็กอยุธยามันคือแบบพี่หนูก็เป็นอย่างเงี้ยคือน้ำตาลรู้สึกว่ามันก็มีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียคือถ้าสมมติน้ำตาลแบบตลกเกินเงี้ยภาพมันก็อาจจะแบบใช่คนจดจำเธอแบบนี้แต่เธออาจจะไม่ไปแตะจุดนี้ที่เธออยากจะขึ้นให้มันแบบงอกไปแบบสง่าแบบที่เธออยากเป็นอะไรเงี้ยมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรเงี้ยซึ่งแบบสิ่งที่ฟิล์มจะต้องเอาออกมาก็คือแบบ1ฟิล์มเก่งแหละฟิล์มสวยฟิล์มดูดีแต่อยากให้เอาความน่ารักของตัวเองนี่แหละออกมาที่มันมากกว่าแก้มขีดที่ทุกคนเห็นเลยโอ้ภาษาสวยงามนะเนี่ยภาษาคุณแก้มขีดภาษาคุณสวยงามก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้เขาเริ่มเอาออกมาแล้วก็แบบดีใจมากๆคือเพราะว่าเรื่อง acting เนี่ยไม่ห่วงเลยอันนี้ต้องพูดว่าโชคดีจริงๆที่เราเป็นพาร์ทเนอร์ด้านการแสดงที่แบบมันอะคือสนุกมากเวลาเล่นด้วยกันเพราะว่าก่อนที่พลูโตจะแบบเดินทางไปจนถึงจุดจบอะแล้วเรากำลังจะเดินทางด้วยบทใหม่อ่ะมันเหมือนกับว่าทุกอย่างมันต้องปูมาจากการถ่ายซีรีส์ถ้าสมมติมันมีคนหนึ่งที่จะต้องแบกเยอะเกินไปอ่ะมวลมันจะออกมาไม่ดีแหละมันจะมีความรู้สึกที่ว่าต่อให้ฉันไม่แบกอ่ะแต่ทำไมอีกคนหนึ่งถึงแบบไม่พุชตัวเองขึ้นมาสักทีแต่ไม่ได้หมายความว่าการที่แบบคนเรามันจะเข้าใจการแสดงมันใช้เวลาน้ำตาลเรียนมาแบบโหยาวนานมากกว่าจะเข้าใจว่าการแสดงมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ก็โชคดีมากๆที่ฟิล์มเป็นคนที่เข้าใจการแสดงได้ดีเหลือเกินอะไรเงี้ยเอาละรีแคปสั้นๆผมรู้แล้วหลังจากนี้ผมจะชวนคุณคุยมากกว่าน้ำตาลคุยให้เขาพูดเลยในมุมกลับกันเนี่ยตัวตนลึกๆของผู้หญิงคนที่นั่งข้างเราเป็นยังไงจริงๆแล้วฟิล์มมองว่าพี่น้ำตาลเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งชอบพยักหน้าชอบใช่ที่แบบก็ต้องการคนดูแลจริงๆเขาเป็นคนที่เซนซิทีฟมากๆแต่เหมือนพยายามสร้างเกราะอะไรบางอย่างให้ตัวเองอยู่ไม่รู้ว่าฟิล์มว่าเธอหรือเปล่าแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีอะไรที่คล้ายๆกันเรื่องการสร้างเกราะนี่แหละใช่ของฟิล์มอาจจะแบบเป็นการแบบไม่พูดอะไรเงี้ยแต่น้ำตาลเป็นแบบว่า
ฉันจะสร้างมันขึ้นมาเพื่อกลบความแบบไม่มั่นใจของฉันเอาไว้อย่างเงี้ยอะไรแบบจริงๆมันคือความเป็นมนุษย์นะมันคือความเป็นมนุษย์ไม่ได้แปลกอะไรเลยครับพวกพี่ก็เป็นบางทีพออยู่ในสถานการณ์ไม่มั่นใจบางทีแกล้งตลก ความจริงแล้วกูเครียดอยู่จริงๆน้ำตาลอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเสียงดังก็ได้แต่ว่าการเสียงดังของน้ำตาลน่ะมันอาจจะทำให้กลบความสั่นของหัวใจหรือว่าอาการแบบ nervous ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นอะไรเงี้ยเพื่อหลอกสมองมั้งว่าเธอไม่ได้ตื่นเต้นเธอไม่ได้ประหม่าอะไรเงี้ยแต่ใครจะไปรู้พี่รู้ไหมว่าก่อนขึ้นเวทีร้องเพลงไปเจอแฟนคลับแบบหนูต้องแบบจะอ้วกอ่ะมันคืออาการประหม่าที่แบบว่าน้องฟิล์มจะเห็นว่าแบบจะอ้วกคือมันไม่ได้แบบบิวตัวเองนะแต่มันคือการจะอ้วกจริงๆมันคือความเครียดที่มันเกิดขึ้นว่าเราจะทำได้ดีไหมเราจะร้องผิดไหมเราจะลืมเนื้อไหมเราจะร้องเพี้ยนไหมอะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นมากเสียงดังอาจจะช่วยกลบความกลัวทุกอย่างไปอะไรเงี้ยอย่างน้อยคุณก็มีคน2 คนที่รู้ว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเกราะของกันและกันเป็นยังไงนั่นเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมแล้วเราจะชวนกันไปข้อที่2เพราะงั้นเนี่ยเราจะใช้เวลา2 ชั่วโมงที่คุยกันจริงๆซึ่งแฟนคลับผมเชื่อว่าเขาพร้อมดูแหละหนูไม่ติดเลยตอนแรกที่เราคุยกัน2 ชั่วโมงเลยพี่สักพัก3แล้วกันหนูกันนะเริ่มโอเคนะโอเคแล้วเริ่มโอเคแล้วข้อ2ก็คือสิ่งที่เราชวนคุณบันทึกในแคปซูลการเวลาคือ list of things you want to do within time สิ่งที่อยากจะทำสำเร็จในช่วงชีวิตนี้3 สิ่งที่อยากทำให้สำเร็จเรามาเริ่มที่ฟิล์มก่อนฟิล์มข้อแรกคือซื้อบ้านให้คุณแม่ข้อ2คือมีธุรกิจเล็กๆข้อ3คือหาความสงบให้กับตัวเองรีแคปของ3มิชชั่นนี้ให้ฟังหน่อยฮะจริงๆแบบตอบยากมากๆเลย3 สิ่งเพราะว่าสิ่งเดียวที่อยากทำให้สำเร็จในชีวิตณตอนนี้นะช่วงอายุ24นี้รู้สึกว่ามีแค่ซื้อบ้านให้แม่ตอนนั้นฟิล์มแบบให้คุณแม่แบบเป็นอันดับ1เคยแบบมีชีวิตทุกวันนี้ก็แบบเพื่อแม่แล้วถ้าแม่ไม่อยู่ทำไงดีล่ะฟิล์มก็เลยหลังจากนี้ก็เลยแบบคิดต่อว่าถ้าเราอยู่เพื่อตัวเองก็คงต้องมีธุรกิจเล็กๆสักอย่างแล้วก็หาความสงบให้ตัวเองเป็นสิ่งที่ต้องการที่สุดตอนนี้คิดว่าแม่กำลังดูไลฟ์อยู่ไหมโอ้โหเล้าเลยอันนี้ ช็อตนี้เล้าพี่จบแบบจิตวิทยาจากมหาลัยไหนเนี่ยหนูเครียดไปหมดแล้วหนูอุตส่าห์ดึงตัวเองกลับมาตลกได้ถามเฉยไม่ดูหรอกคือแล้วจินตนาการเลยแม่นั่งดูอยู่บ้านนะหนูไม่ดูแม่เพิ่งเปิดตอนนี้นะไปดูย้อนหลังเอาแม่อาจจะไม่รู้หรอกแต่เป็นเป้าหมายที่น่ารักนะการซื้อบ้านให้คุณแม่ไม่จะเป็นเป้าหมายที่แบบบางคนอาจจะยังนึกไม่ถึงแต่เราคิดถึงครอบครัวแล้วเราพยายามสร้างให้เป็นรูปธรรมเพราะฉะนั้นเชียร์ให้สำเร็จทุกๆอันนะครับสุดยอดได้แน่นอนสำหรับสุภาพสตรีท่านหนึ่งอยากรู้เลยคำตอบเนี่ยไม่บางข้อไม่ได้เกิดจากสิ่งที่ผมคิดไว้เพราะมันเป็นแพชชั่นของชีวิตเขาอยู่แล้วอันแรกคือเปิดโรงเรียนสอนการแสดงข้อ2คือไปเที่ยวยุโรปกับครอบครัวแล้วก็ข้อ3มีเวลาให้กับสุนัขให้มากกว่านี้ร้องไห้เหรอโอเคเนี่ยแล้วคุณก็มาบอกว่าผมดึงดราม่าคุณเป็นคนเขียนมาหมดเลยเนี่ยคือตอนแรกหนูคิดว่าหรือเราจะเอาที่ตัวเองรอดดีว่าจะได้ไม่ต้องร้องไห้อะไรเงี้ยไม่อยากร้องไห้เลยแต่ก็คิดว่าแต่เพราะมันมีความหมายไงหนูคิดว่ารายการนี้มันจะเป็นรายการที่แบบถ้าวันหนึ่งแบบหนูเปิดมาดูหนูจะมีความสุขมากๆที่แบบได้ย้อนกลับมาดูอะไรเงี้ยโอเคมาเริ่มหมดเลยขอบคุณนะขอบคุณสำหรับคำพูดเมื่อกี้นะครับค่ะข้อแรกคือเปิดโรงเรียนสอนการแสดงแน่นอนมันเป็นแพชชั่นใช่อย่างยิ่งใหญ่ของเด็กผู้หญิงที่ตอนแรกจะไม่เข้าวงการบันเทิงด้วยซ้ำถูกคือหนูรู้แค่ว่าแบบคือถ้าสมมติเป็นนักกีฬาเป็นนักฟุตบอลมันก็จะมีเวลาของร่างกายแต่ว่านักแสดงยังเป็นได้เรื่อยๆแหละแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่เราไม่ได้มีโอกาสเหมือนทุกวันนี้เราไม่รู้เลยว่าหลังจากนี้10 ปี20 ปีน้ำตาลจะยังมีคนแบบมาจ้างทำงานแสดงอยู่ไหมอะไรเงี้ยแบบแต่ละก็คงมีคนเก่งๆคนใหม่ๆเข้ามาอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบเราจะอยากแบบหนูไม่ติดเลยนะถ้าแก่ตัวไปแล้วหนูได้เล่นบทแม่อะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่ได้ถูกเลือกไงเข้าใจครับก็เลยรู้สึกว่าแล้วสิ่งที่เราเรียนมาขนาดนี้ทำมันมาขนาดนี้เราจะทิ้งมันเหรอก็เลยคิดว่าศิลปะการแสดงไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักแสดงเราสามารถเป็นครูได้เป็นนักเขาเรียกว่าอะไรน้ำตาลสามารถไปที่ศูนย์
เขาเรียกอะไรบริษัทหนึ่งโรงเรียนหนึ่งหรือว่าแบบสถานสงเคราะห์หนึ่งเพื่อที่จะใช้ศิลปะให้มันเกิดประโยชน์สร้างศิลปศาสตร์นี้ให้กับคนอื่นได้อีกใช่คือเราสามารถคือในการเรียนละครเนี่ยมันมีมากกว่าการแสดงมันมีการเอาสิ่งที่เราทำเป็นเวิร์กช็อปไปแบบเทอราปีบำบัดเด็กที่เป็นเด็กกำพร้าเป็นผู้พิการทางสายตาคือได้ทั้งทุกอย่างเลยแบบศาสตร์เทอราปีอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราไม่อยากทิ้งมันอันนั้นอาจจะเป็นแบบว่าถ้ามีโอกาสเราจะลงพื้นที่ไปทำไปช่วยละครสร้างสรรค์ที่จะให้เด็กๆได้รู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นให้รู้จักคนอื่นมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยการเปิดสอนการแสดงไม่ใช่เพื่อให้แบบไม่ใช่เปิดมาเพื่อเธอจะต้องมีบุคลิกภาพที่ดีอันนั้นก็เป็นอีกอาจจะเป็นอีกคลาสหนึ่งที่น้ำตาลแบบเธออยากมีบุคลิกภาพที่ดีใช่ไหมเธออยากพูดรู้เรื่องใช่ไหมเธอไปเรียนคลาสนี้แต่อย่างถ้าน้ำตาลจะสอนเองก็คงจะสอนในเรื่องของน้ำตาลอยากให้ทุกคนไม่ใช่เด็กผู้ใหญ่ก็ได้แบบรู้จักตัวเองก่อนรู้จักที่จะรักตัวเองให้อภัยตัวเองชื่นชมตัวเองคือการเรียนละครเราต้องรู้ก่อนว่าข้อดีของเธอคืออะไรข้อเสียของเธอคืออะไรเธอยอมรับทั้งข้อดีและข้อเสียของเธอได้ไหมเธอยอมรับไหมว่าเธอเก่งเนี่ยเธอควรยอมรับให้ได้นะว่าเธอเก่งอะไรอย่างเงี้ยคืออยากให้ทุกคนได้แบบรู้จักตัวเองต่อจากนั้นถ้าคนนั้นสนใจในการที่จะเป็นนักแสดงคือน้ำตาลเป็นทั้งแบบเรากำลังจะย้ายเป็นเบื้องหลังแต่เราเคยเป็นเบื้องหน้าเรารู้ว่าแบบปัญหามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเราจะต้องแก้ไขปัญหายังไงบ้างก็เลยรู้สึกว่าเราอยากส่งต่ออะไรดีๆแบบเนี้ยให้กับเด็กรุ่นใหม่อยากให้วงการบันเทิงไทยมีนักแสดงที่มีทั้งมีวินัยมีทั้งความสามารถแล้วก็มีทั้งการเห็นอกเห็นใจคนร่วมงานด้วยกันอะไรก็รู้สึกว่ามันได้นะหนูจะเปิดให้ได้แน่นอนค่ะเดี๋ยวฟิวจะเป็นศิษย์รุ่นหนึ่งเนี่ยลูกเลยต้องมาเป็นครูด้วยศิษย์รุ่นหนึ่งเดี๋ยวพี่โจจะส่งลูกไปเรียนด้วยเนี่ยอุ้ยยินดีเลยเพราะทุกวันนี้ไม่รู้มันแสดงกับเราอยู่หรือเปล่ากลับมาเรื่องนี้เฉยจริงๆมันเป็นอะไรที่สำคัญนะคะจริงๆแบบว่าเด็กรุ่นใหม่ควรได้เรียนการแสดงเหมือนกันข้อ 2-3 น่าจะใกล้เคียงกันมันคือเรื่องของ Family คือเรื่องของการพาครอบครัวไปเที่ยวยุโรปแล้วก็มีเวลาให้สุนัขมากกว่านี้ใช่คือจริงๆเราไม่มีเวลาอยู่กับพ่อแม่อยู่กับสุนัขที่เรารักเลยอะไรเงี้ยก็สุนัขก็แบบรวมไปถึงแบบครอบครัวคือทุกอย่างมันถอยหลังแล้วพี่แบบใช่มาแล้ว คือเรื่องมันคือการนับถอยหลังแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าความฝันก็แบบสำคัญอะไรเงี้ยก็โชคดีที่แบบว่าก็คือทุกวันนี้ภาวนาให้แบบพ่อกับแม่มีสุขภาพที่แข็งแรงแบบน้องหมาไม่เจ็บป่วยอะไรเงี้ยรอให้ถึงแบบวันที่เราได้มีโอกาสได้แบบไปใช้ชีวิตร่วมกันถึงแม้ว่าแบบมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่แบบพ่อกับแม่อาจจะแบบเดินลำบากแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบขอแค่ได้อยู่ด้วยกันก็ดีใจแล้วพี่ดูแลพี่ต้องเปิดรับสปอนเซอร์กระดาษทิชชู่ใช่หนูบอกแล้วพี่หนูไม่ไหวหรอกนะครับสามารถส่งมาได้นะฮะไม่แล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่า2 เดือนมาแล้วเราทำงานกันหนักมากเนี่ยป่ะมันเป็นแบบว่ามันเป็นแบบหนูถึงถามไงพี่จบจิตวิทยาจากไหนมาเนี่ยหรอไหมแล้วหนูเป็นเด็กที่แบบร้องไห้ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยคำถามต่อไปเลยค่ะครับผมยอดเยี่ยมเป็นคำตอบที่ยอดเยี่ยมทั้ง2 คนขอบคุณมากนะครับอันนี้เนี่ยแล้วพอคำถามต่อไปเดี๋ยวก็จะชวนกันมาร้องไห้อีกเลยเนี่ยหนูบอกเลยหลังๆหนักเลยอันต่อไปเป็นรูปถ่ายสิ่งที่มักจะบันทึกลงในแคปซูลการเวลาที่เราเห็นในต่างประเทศครับมันจะเป็นสิ่งของรูปถ่ายให้ตัวเองในอนาคตได้ดูเพราะฉะนั้นรูปถ่ายที่เราอยากให้ทั้ง2 คนเนี่ยบันทึกในแคปซูลการเวลามี2 แบบแรกคือรูปถ่ายเดี่ยวที่มีความหมายกับตัวเองไม่ว่าจะเป็นไทม์ไลน์ไหนในชีวิตก็ได้อันดับที่2คือรูปถ่ายคู่ระหว่างน้ำตาลกับฟิล์มที่เราชอบมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราจะมาดูรูปถ่ายเดี่ยวกันก่อนเช่นเดียวกันเรามาดูรูปถ่ายเดี่ยวของฟิล์มกันก่อนเราขึ้นของฟิล์มกันก่อนนะครับรูปถ่ายเดี่ยวของฟิล์มจะเป็นรูปนี้ทำไมชอบรูปนี้จ๊ะเพราะว่าฟิล์มรู้สึกว่ารูปนี้คือทุกๆอย่างมันหล่อหลอมมาเป็นฟิล์มในวันนี้ถ้าเกิดว่าฟิล์มไม่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ในวันนั้นจะไม่มีฟิล์มและชานันนั่งอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดว่าฟิล์มไม่บังเอิญไปเห็นการประกวดนั้นไม่ไปเห็นว่าเขาแจกโทรศัพท์แล้วฟิล์มเกิดอยากได้มันจะไม่มีฟิล์มและชานันอยู่ตรงนี้เลยอันนี้คืองานประกวดที่ตอนแรกคุณอยากได้มือถือฟรีจำตัวเองตอนนั้นได้ปะก็นั่นไงรักยิ้มเห็นไหมไม่จำ energy ตัวเองตอนนั้นได้ปะจำได้ว่าสดใสมันน่ารักมากน่ารักมากๆเป็นแบบเป็นการแบบมีน้องใหม่เข้ามาที่ทุกคนล้วนพูดด้วยซ้ำว่านี่คือทายาทน้ำตาลทิพย์นารีแต่วันนั้นแล้วช่วงเวลา
เหตุการณ์ทำให้ฟิล์มได้มาเป็นฟิล์มแบบปัจจุบันคือมันก็มีเสน่ห์อีกแบบนะแต่ว่าเด็กคนนั้นเป็นเด็กที่น่ารักมากๆแล้วมันสอดคล้องกับสิ่งที่น้ำตาลพูดเมื่อกี้นะมันคือตัวเองที่บางทีเราอาจจะเก็บไว้นิดนึงแค่เปิดประตูเข้าออกมาเท่านั้นเองสู้ๆฮะนี่ไงผมเนี่ยก็หาว่าผมผิดวิทยาอีกผมอยากจะดึงขนตาทิ้งทำไมอ่ะมันหลุดหรือยังอ่ะห้ามเอาไปเป็นมีมนะฟิล์มทุกวันนี้ก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมทุกวันนี้ก็ยังน่ารักอยู่เหมือนเดิมครับก็พยายามกำลังจะกลับมาแล้วเขากำลังจะออกมาแล้วล่างก็เลยจะออกมาแล้วเริ่มกลับมาแล้วรูปเดี่ยวของรุ่นพี่บ้างไหมที่รุ่นพี่ที่ชอบที่สุดเป็นรูปนี้ไหนน้ำตาลน่ารักจังรูปนี้คือรูปรับปริญญานะครับกับไม่ใช่รูปนี้คือรูปละครเวทีละครเวทีขออภัยรูปละครเวทีเป็นละครรุ่นตอนปี3ละครทีสิทธิ์เหรอรุ่นค่ะละครทีสิทธิ์คือมันจะแบ่งแต่ละครรุ่นคือทั้งรุ่นทำด้วยกันเป็นการเล่นละครเวทีครั้งแรกของเราเป็นเหมือนแบบฝึกงานก่อนที่จะเข้าไปสู่ทีสิทธิ์นี่คือคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่ต้นสุดหล่ออยู่ขวามือใช่เป็นแบบอีกแล้วคือแบบมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนี่คือโมเมนต์ที่แบบว่าคือมันไม่มีแบบมานานแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบดูรอยยิ้มของทุกคนอะไรเงี้ยมันแบบมันมีความสุขมากอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าแบบวันหนึ่งเราจะได้แบบมีความสุขแบบพร้อมหน้าแบบนี้ด้วยกันแบบอีกครั้งหนึ่งคือด้วยหน้าที่การงานอะไรเงี้ยด้วยอะไรหลายๆอย่างทำให้เราแบบไม่ได้เจอกันก็แบบไม่เป็นไรเลยแต่แค่รู้สึกว่าที่แบบหนูไม่คิดว่าแบบหนูก็ลืมไปแล้วว่ามีรูปนี้ในโทรศัพท์อะไรเงี้ยแล้วก็รูปนี้ก็ทำให้เราตอกย้ำว่านี่สินะที่เรายังคงแบบเป็นนักแสดงอยู่เพราะว่าณตอนนั้นน้ำตาลไม่ได้เป็นนางเอกน้ำตาลเป็นองซอมเบิลนั่งข้างหลังแบบเป็นแค่คนที่แบบว่าทำให้เรื่องเนี้ยมันสมบูรณ์อะไรเงี้ยต่อให้เราไม่ได้เป็นตัวเอกก็ตามอะไรเงี้ยน้ำตาลเลยรู้สึกว่าใน Last Twilight ที่น้ำตาลเล่นเป็นแบบบทเล็กๆอย่างบทพอใจแต่ว่าก็ต้องขอบคุณพี่ออฟพุ่มกับพี่แบ็กออฟที่เขาตั้งใจเขียนบทนี้ขึ้นมาเพื่อให้ไม่ว่ามันจะเป็นบทเล็กแค่ไหนแต่คนยังจำพอใจได้มันทำให้น้ำตาลไม่เกี่ยงเลยถ้าวันนี้น้ำตาลจะต้องเป็นแค่นักแสดงสมทบเพื่อดันให้ตัวเอกไปถึงจุดที่เรื่องกำลังจะเล่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่ลืมเลยว่าเราเป็นนักแสดงเพราะอะไรสิ่งที่รู้สึกตอนนี้คืออะไรรู้ไหมเรารู้สึกว่าในฐานะคนสัมภาษณ์นะว่านี่คือเป็น EP ที่โคตรมีความหมายกับรายการเลยขอบคุณทั้งคู่มากๆเลยนะจริงๆเป็นภาพที่มีความหมายแล้วก็แฟนคลับหลายคนที่กำลังดูไลฟ์ตอนนี้ฮะเขาไม่ต้องห่วงนะคุณไม่ร้องไห้เพียงลำพัง คุณไม่ร้องไห้เพียงลำพังพี่เก่งอ่ะถ้าเป็นหนูนะหนูเป็นพิธีกรหนูร้องตามผมร้องไม่ได้นะถึงแม้ผมจะปวดแผลแค่ไหนผมก็ยังร้องไม่ได้นะตอนนี้จริงเนี่ยแฟนคลับเขียนเข้ามาว่าจะร้องตามพี่แล้วก็อย่าร้องน่ารักทั้งครอบครัวเลยค่ะคือจริงๆแล้วอ่ะการร้องไห้ครั้งเนี้ยมันมีความหมายมากๆสำหรับน้ำตาลเหมือนกันมันทำให้ทุกคนได้เห็นว่ากว่าเราจะมีวันเนี้ยมันไม่ง่ายคือมันไม่ใช่แบบมันมีอีกหลายคนมากๆที่ยังไม่ได้รับโอกาสหรือกว่าจะเดินมาถึงตรงนี้เขาใช้เวลานานมากหรืออาจจะนานกว่าเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออย่างที่บอกว่าแบบทุกการให้กำลังใจของทุกคนอ่ะมันมีความหมายมากเหลือเกินเพราะว่ากว่าเราจะเดินมาถึงตอนเนี้ยเราผ่านแบบการพิสูจน์หลายๆอย่างมาเรารอคอยการที่คนจะมองเห็นในสิ่งที่เราทำเรารอคอยการเปลี่ยนแปลงที่เราตั้งใจจะทำเพื่อสังคมคือน้ำตาลน้องฟิล์มบอกว่าน้องฟิล์มไม่คิดว่าศิลปะจะช่วยได้แต่น้ำตาลแบบเฝ้ารอเลยอะว่าวันไหนที่ผลงานของเราอะมันจะเปลี่ยนสังคมได้น้ำตาลแบบเฝ้ารอเลยน้ำตาลเชื่อว่ามันมีวันนั้นแล้ววันนี้พลูโตทำได้มันก็รู้สึกว่าหนูไม่สนว่าจะมีรางวัลอะไรให้หนูเข้าชิงเราไม่สนเลยจริงๆสิ่งที่เราได้คือเราได้รางวัลไปแล้วเราเปลี่ยนสังคมไปแล้วเราขับเคลื่อนมันไปแล้วแล้วเราก็ได้ครอบครัวเพิ่มอีกหนึ่งครอบครัวนั่นคือ Snap 25ก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ก็คือพอแล้วแต่ถ้าถามว่าแบบถ้าเรามีโอกาสได้เข้าชิงมันคือรางวัลของทุกคนครับของทีมนี้ของทีมนี้มันเป็นแค่แบบมันเป็นเครื่องที่แบบว่าเรียกว่าอะไรอ่ะ
มันจับต้องได้ด้วยสัมผัสด้วยมืออะ มันมีบางหลักฐานทางรูป ใช่ ธรรม มัน บา มี ง ห อ ลัก ย่าง ฐาน แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นรางวัลที่มันจะอยู่ในความทรงจำเรา นั่นคือสิ่งที่สำคัญมากกว่าเลย นี่แฟนคลับคุณบางคนเขียนบอกว่าน้ำท่วมบ้านอยู่ตอนนี้ เธอ ร้องไห้จนน้ำตาน้ำท่วมบ้านอยู่ อย่าอินเกินพี่ เออ อย่าอินแก โอ้โห หนูพ่อชอบหยอกกับแฟนคลับให้เขาตลกบ้าง อ้าวไปข้อ3มันครับไอ้ข้อ ค่ะ 4แล้วสิโอ้โห The important person 3 บุคคลสำคัญในช่วงเวลา เฮ้ยมัน ปัจ จะ จุ มี บั อี น กรูปนึงปะ โอ้ขอโทษ เป็น ถูกต้อง คู่ นี่ไงเนี่ยเขาเป็นคนทำการบ้าน แล้วผมก็เป็นคนเจ็บแผลแล้วก็ลืม อาจจะลืม อาจจะลืม เพราะอยากพักแล้ว ต้องโฟกัสที่แผล อยากพัก เองอยู่บังเอิญว่ารูปคู่ที่คุณชอบที่สุดอะครับบังเอิญเป็นรูปเดียวกัน ใช่หนูรู้อยู่แล้วว่าต้องเป็นรูปเดียวกันแน่นอน เพราะฉะนั้นเราจะเปิดแค่รูปเดียวนี่คือรูปที่ทั้งสองคนชอบมากที่สุดสำหรับคนที่ยังไม่รู้ย้อนสักนิดนี่คือรูปเหตุการณ์ไหนและยังไงฮะ คือวันเปิดตัว แหล่งข่าว เลย ซีรีส์ ใช่ พลูโต เหมือนที่พี่น้ำตาลบอกไปเลยว่าสำหรับฟิล์มมันคือการให้กำลังใจกันและกัน แล้วมันคือการแต่เนื้อต้องตัวพี่น้ำตาลครั้งแรก ผมชอบคำว่า แล้ว ท่องตัวมากเลย คือเขาใครจะไปคิดเขาจะแบบยื่นมือมาให้หนูอะ ฟิล์มแบบสำหรับฟิล์มก็รู้สึกว่าพี่เขาก็คงตื่นเต้นเหมือนเราแหละแบบฟิล์มก็ตื่นเต้นมาพี่เราไปด้วยกัน ใช่นี่เลยมันเป็น พอฟังคุณเล่าทั้งหมดแล้วพอเห็นรูปนี้รู้สึกว่านี่คือการจับมือที่โคตรสำคัญเลย ที่มันทลายกระจกแผ่นแรก คือต้องขอบคุณน้องเติ้งมงนะ ใช่ ที่ถ่ายไว้ เพราะหนูไม่รู้เลยว่าเขาถ่ายไว้ อืม แล้วเขามาส่งให้อะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบ นี่มันจะเป็นความทรงจำแบบตลอดไปอะนี่คือการจับมือเพื่อเริ่มเดินทางไปด้วยกันจริงๆอะ อืมนี่คือด้านล่างเวที คือเราต้องแอบอยู่ใต้ลิฟ ใต้เว ต์ ที เพราะลิฟต์มันจะต้องแบบขึ้นไปเลยอะ รูปเดียวกันเป๊ะ เป๊ะเลย เป๊ะไปเลยรูปเดียวกัน ซึ่งรูปมันบอกทุกอย่างหมดแล้วครับว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็สิ่งที่น้ำตาลกับฟิล์มเล่ามาทั้งหมดที่เราคุยกันมานานพอสมควรเนี่ยแต่ผมยังอยากคุยต่อไปเรื่อย ค่ะ ๆอ่ะนี่คือรูปที่มีความหมายนะครับ ข้อต่อไปคือ3บุคคลสำคัญที่เราอยากจะบันทึกไว้ในแคปซูลกันเวลาเป็น3บุคคลที่มีความสำคัญในช่วงเวลาปัจจุบัน ค่ะ เราสลับมาที่น้ำตาลก่อนบ้าง ได้ บางทีเราเริ่มฟิล์มมาหลายครั้งแล้วนะครับน้ำตาลเขียนคือ Family แล้วก็บูแล้วก็เบฟบอกออกชื่อสุนัขคุณถูกไหม ใช่ค่ะ โอเค แล้วก็แฟนคลับ ข้อ 2 คือแฟนคลับ ข้อ 3 คือฟิล์ม ใช่ ยังไงครับ ก็จริง ๆ ไม่ต้องอธิบายอะไร ทุกคนก็แบบน่าจะรู้จากคราบน้ำตาที่เกิดขึ้นเนี่ยครอบครัวบูเบฟก็ได้แบบพูดไปแล้ว แฟนคลับก็เขาจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่แบบ คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโซเชียลอ่ะมันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่เราก็ไม่รู้มันจะถูกลบไปหรือเปล่าแอปนั้นมันจะหายไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่สิ่งที่มันจะยังอยู่ตลอดไปคือ จดหมายทุกฉบับ อืม ที่ทุกคนได้เขียนมาให้ อืม น้ำตาลเก็บไว้เพื่อรอเวลาที่เราอ่านอยู่แล้วแหละ วันนี้เราอ่าน วันหนึ่งอะถ้ามันไม่โดนปลวกกิน แต่น้ำตาลเก็บไว้ดี บ้านไม่เป็นบ้านไม้ปลวกไม่น่าขึ้น ถึงยังไงถึงเป็นบ้านไม้ก็ไม่ควรให้ขึ้น คุณเคยขึ้น เพราะว่ามีบ้านบอกเลยอันนี้นอกเรื่อง ใครมีบ้านอย่าพยายามปลูกแบบว่าหญ้าหรืออะไรเงี้ยมันขึ้นได้ถ้าสมมติว่าต่อให้เราเป็นบ้านปูนแต่เรามีบัวที่มันไม้อะมันขึ้น มันขึ้นเวลามันชื้นแมงเม่ามันบินมาหน้าฝนอยู่แล้วแหละประเทศไทยอะเนาะอันนี้อธิบายให้ฟังจริง เออ ๆคนกิน นี่มันรายการอะไรวะเนี่ย เจอกล่องจดหมายนะ รายการปลวกชีวภาพ แซบเลยเป็นกระดาษเต็มเลยมันกินแน่นอนก็เลยรู้สึกว่าเราจะเก็บไว้อย่างดีคือจดหมายทุกฉบับวันหนึ่งเราเอาไปโม้ลูกหลานเราได้อะว่าอ้าวเคยเป็นดาราดังนะ เฮ้ยรู้เรื่องเลยเนี่ย ไม่ได้ไก่การละเล่ เออ คือจริงๆไม่ได้คนอื่นอ่านหรอกเก็บไว้อ่านเองนี่แหละเก็บไว้ให้รู้ว่าครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยเราเคยมีคนที่รักเรามากคือมันไม่ได้จะหายไปคือน้ำตาลบอกเลยว่าพลูโตนี่เป็นอะไรที่มีความหมายมากชื่อนี้ มันเป็นตัวแทนของอะไรหลายๆอย่าง วันหนึ่งน้ำตาลกับฟีนจะเป็นพลูโตของกันและกัน แต่ถ้านึกถึงเราจะจำได้เลยว่านักแสดงคนนี้คือนักแสดงที่เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีที่สุดของเรา อันนี้ก็คือตอบข้อ 3 ไปด้วย อืม จะเป็นช่วงเวลาดีๆ ที่เราผ่านทั้งทุกข์ทั้งสุขมาด้วยกัน แต่ข้อดีของฟิล์มมีเยอะมาก โดยเฉพาะหนึ่งในนั้นคือเขาเป็นคนใจเย็น ครับ แล้วก็เป็นผู้รับฟังที่ดีมาก มีแฟนคลับเขียนคอมเมนต์เข้ามาเหมือนกันว่าตกลงพี่จะไปบวชไหมคะ เขียนนั่งอ่านอยู่
ถาม ฟิล์มเคยจะไปบวชก็เลยถามว่าแล้วฟิล์มจะโกนหัวไหม คุยกันก่อน เพราะว่าเราจะต้องทำงานเนี่ยหลังจากนี้เนื้อออกมาให้จะบวชจะโกนหัวไหมบวชแบบไหน เคลียร์กันให้รู้เรื่องก่อนนะ ต้องบวชแบบไหนเนาะ เคยคิดแต่มันน่าจะเป็นแบบบั้นปลาย จะบวชโกนหัวเลยเหรอ เคยคิดเคยมีอยู่ในความคิด โอ้ เคยมี อนุโมทนาครับผม มันอาจจะไม่เกิด พูดคำอื่น ขึ้นก็ได้ นอกจากคำนี้ไม่ได้แล้ว ไม่คือฟิล์มบวชแบบว่าไม่โกนหัวก็ได้เนี่ยหร แค่ อ แบ ปะ บเคยคิดเฉย พี่ไม่ถึงอ่ะอันนั้นอ่ะ ไม่ถึง พี่อาจจะแค่แบบนั่งสมาธิก็หรูแหละธนาน้ำตาลเพราะเป็นคนอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ เข้าใจเวลาปวกขึ้นบ้านนั่งสมาธิไหม โอ้โหโมโหเลยอ่ะโกรธเพราะมันทำให้บ้านเป็น OCD ไงไม่ได้เลยเนี่ยแหวงไปแล้วอะไรเงี้ยกลับเข้ามา ต่อไปจะเป็นเรื่องของฟิล์มบ้างระหว่างนี้ผมจะให้น้ำตาลคุณเช็ดคราบน้ำตาคุณนิดนึง อุ้ย เพ ไหน ราะ บอ ว่าก ว่าแต่งหน้าแล้วไม่เป็นคราบไง สิ ไม่เพราะว่าเดี๋ยวแฟนคลับที่กำลังคุณดูอยู่เนี่ย มีไหม มีไหมเขาจะได้แคปสวยๆไป คือเราดีท็อกไงเราต้องสวยรู้เรื่องนะ ไม่เลยหรอกพี่เร็วๆเขาเอาหนูไปปุยยำทำแกงเยอะแล้วหนูชินแล้วตัดท้อ คำตอบของฟิล์มก็บอกว่าก็ไม่ต่างกันเลย ใช้คำว่า จริงเหรอ เหมือนกันเลย ใช่เหรอ เหมือนกันเลยครับของฟิล์ม3 บุคคลคือครอบครัวแฟนคลับพี่น้ำตาล อ่า ใช่ อุ้ยมีพี่อยู่ในนั้นด้วยเหรอ ได้มีพี่น้ำตาลอยู่ด้วย อ่ะ แล้วของน้ำฟิล ตรงนี้ยังมีตรงนี้อีกคนหนึ่งนั่งอยู่ ไม่คือเราไม่คิดจริงๆพี่คือ การที่จะเข้าไปอยู่ในแคปซูลของฟิล์มเนี่ยต้องเป็นคนที่สำคัญมากๆนะก็เลยรู้สึกว่านี่เราติดแรงค์ด้วยเหรอเนี่ย ติดแรง ติดแรงค์ งั้นคุณอธิบายหน่อยฮะคุณฟิล์ม ก็ครอบครัวน้ำฟิล์มให้ที่หนึ่ง อืม แล้วหมายถึงว่า ต้องมียังไงก็ต้องมี ครั ค บ รอบครัว ส่วนแฟนคลับก็คือเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ฟิล์มอยากจะสร้างสรรค์ผลงานต่ออแล้วส่วนพี่น้ำตาลก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ฟิล์มรู้สึกว่า ฟิล์มยังคงมีความสุขกับการทำงานนี้อยู่ในวงการนี้อยู่เลยรู้สึกว่าอยากบันทึกไว้ เขาเรียกว่าการแบบตอบแบบน้อยแต่ได้มาก จริงๆ ส่วนตัวฟิล์มแบบ ไม่ค่อยเปิดรับใครเข้ามาสักเท่าไหร่ ในวงการที่ทำงานมา 5 ปีมีเขาคนแรกเลยที่แบบฟิล์มให้เข้ามาลึกมากๆ หรือว่าการคุยหรือว่าการสกินชิปอะไรอย่างเงี้ย อืม พี่ก็น่าจะรู้ว่าแมวรักพี่ ใช่จริงคือรู้เลยอะว่าแบบเขาให้เราเข้าไปแค่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบเงินพี่จะเอาฟิล์มออกมาเจอทุกคนเองอะไรเงี้ยนี่ก็คือแบบจริง ๆ ก็นั่นแหละคืออยากให้เขาแบบว่าเอาเสน่ห์เอาความมั่นใจทุกอย่างออกมาเพื่อให้แบบคือเราห่างกัน4 ปีเนาะมันก็จะมีช่วงเวลาที่แบบหลังจากเนี้ยน้ำตาลก็จะแบบอาจจะแบบเหมือนกับรุ่นพี่อะที่ต้องหยุดแบบว่าหยุดหน้าที่ตรงนี้ไปแล้วอะแต่เขายังต้องไปต่อก็เลยรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดอะเราหวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับเขาไม่มากก็น้อยเพื่อที่จะส่งเขาไปในช่วงเวลาที่เขาไม่มีเราแบบเดินข้างๆแล้วอะไรเงี้ย ผมแค่ใช้ทิ้งเวลาให้เขาฟังเฉยๆยอดเยี่ยม คุณเป็นคนพูดจาการเลือกใช้คำต่อคำที่สวยมากเลย จริงๆ ไม่ใช่แค่การพูดนะพี่ เฮ้ย หน้าหนูก็ ใช่ด้วย อะไรล่ะพักหนูชอบแบบเนี่ยเห็นปะมันคือหนูปิดมันไว้หนูไม่อยากร้องไห้ตลอดเวลาเลยเอามันออกมาบ้าง ดีแล้ว คา ค แร รั คเตอบ ร์ตล ดี ก แล้วดีแล้ว ชอบมากเลย พูดอีกครั้งในการสัมภาษณ์ครั้งนี้นี่คือการสัมภาษณ์ของทั้งสองคนเป็นครั้งแรกของพี่ด้วย แต่รู้ นี่ สึก ก็เป็นครั้งแรกเขาคือแบบพี่เขาบอกว่ามาแบบโชคดีมากที่แบบที่ได้มาที่ได้มีโอกาสมาคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแค่เห็นชื่ออะไรเงี้ยเราก็รู้แล้วว่าเราอยากมามากเหลือเกินมันก็เป็นเหมือนแบบอีกหนึ่งโอกาสที่ไม่ใช่ใครทุกคนที่จะมานั่งตรงนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ ขอบคุณอีกครั้งครับ ขอบ ข คุณ อบคุณอีกครั้งครับ ผมจับเก้าอี้อยู่งั้นผมรอแล้วเนี่ย แต่เจ็บแผลก็เลยต้องอยู่เฉยๆก่อน ข้อ 5 ที่จะทำให้แฟนคลับรู้จักตัวตนของพวกคุณมากยิ่งขึ้น คือเรื่องของ my interest สิ่งความสนใจในช่วงนี้ที่มัน impact กับช่วงชีวิตในช่วงเวลานี้ของเรา ประกอบไปด้วย ภาพยนตร์ เพลงและสิ่งลึกๆที่เราชอบที่สุด ค่ะ มาเรามาดูของคนน้องก่อนบ้าง ฟิล์มภาพยนตร์เอาเพลงก่อนเนาะเพลงที่ฟิล์มชอบมากที่สุดมี2เพลงมั้งครับใช่ไหมที่ลิสต์มาอันนึงเป็น ใช่ รถไฟขบวนแห่งความฝัน น่าจะเป็นของ Paradox ใช่ เพลงที่2เนี่ยเป็น Lost Jigsaw จิ๊กซอว์ใช่ ซึ่ง2เพลงต้องบอกถ้าจะเป็นเรื่องของความหมายของเพลงก็น่าจะคนละเวรถไฟขบวนแห่งความฝัน
ว่ากันถึงเรื่องแบบคนที่ยังไม่รู้ปลายทางของฝันอยู่ไหน ใช่ ยกเว้นชั้นที่จะไปถึงมัน ใช่เกมนี้เพลงนี้คือให้ตัวเอง แล้วก็อาจจะถ้าแฟนคลับฟังก็พิมพ์ว่าเขาก็น่าจะแบบหมายถึงว่ามีนัยยะสื่อถึงแฟนคลับด้วยเหมือนกันที่ว่าจะไปกับฉันไหมที่ฉันที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ฉันจะไปได้ไกลแค่ไหน หรือว่าปลายทางของฉันจะเป็นยังไง เนี่ยพอพูดแบบนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์แล้วว่าหนูกระโดดโบกี้แล้วพี่ หนูพร้อมกระโดดโบกี้ แล้วเดี๋ยวจะมีรูปที่เป็นแบบเต็มโบกี้อ่ะที่ขึ้นไปบนหลังคา ลงใน X ใช่ไหม ใช่ เจ็บพร้อมไหมทำยัง เขาทางนี้อยู่แล้วทุกคน แล้วก็ลอสจิ๊กซอ ฉะนั้นจิ๊กซอว์ มันคือการตามหาอีกครึ่งหนึ่งของรูปภาพ ใช่ คือชิ้นส่วนที่ขาดหายฟิวรู้สึกว่าการได้กลับมาเล่นพลูโต การได้มีผู้ชม หรือแฟนคลับ มันเหมือนเป็นการเติมส่วนหนึ่งที่หายไปของฟิล์ม พี่อยาก ที่ผ่า ฟั น ง มา เลยอ่ะเพราะว่าพี่เพิ่งเขียนถึงแฟนคลับว่าแบบเขาเป็นแบบ the last piece of jigsaw ที่อย่างนี้เลยล่ะ ฟิล์มฟังตอนขับรถมาแล้วฟิล์มแบบ เขาคือ ปิดไป เขา ก่อน คือทำให้ไม่ใช่แค่พลูโตอ่ะ อืม แต่แบบทุกเรื่องที่เราเล่นมา ใช่ มันทำให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์ เราขาดคนดูไม่ได้จริง ใช่เลยเป็นเพลงที่ช่วงนี้ พอเพลงนี้เพิ่งเติมเข้ามานั้นเพราะว่าเลยเพิ่งฟังมาไม่ เมื่อเช้าเลยค่ะแบบ จริงเหรอร้องปะ ร้องสิพี่ก็ต้องหยุดไปก่อน ร้อง ภาพยนตร์ของฟิล์มคือ About Time ใช่ ชอบมากเลยเรื่องนี้พี่ชอบมาก เป็นเรื่องที่ดีมาก ทำไมถึงชอบเรื่องนี้ครับ มันทำให้ฟิล์มรู้สึกว่าฟิล์มอยากโฟกัสกับปัจจุบัน อืม เพราะว่าที่ผ่านมาฟิล์มไม่ยึดติดอดีตมากเกินไป ก็ไปกังวลกับอนาคตมากเกินไป จนละเลยปัจจุบัน ทั้งที่ฟิล์มเป็นคนที่พยายามจะอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดเพราะฟิล์มรู้สึกว่าโลกมันหมุนเร็วเหลือเกิน เลยพยายามแบบใช้ชีวิตอย่างสล็อตแต่ท้ายที่สุดแล้วก็หนีไม่พ้นกับการที่เราต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุงเลย ครับ ทุกอย่างเร่งรีบไปหมด อืม ก็เลยแบบอยากให้ตัวเองโฟกัสกับปัจจุบัน อืม ดีมาก ดีมาก อันที่ 3 สิ่งที่ชอบที่สุดในตอนนี้คือรอยยิ้ม ใช่ไหม ใช่จริงๆชอบเพราะว่าแฟนคลับเลย ก่อนหน้านี้ฟิล์มเป็นคนไม่มั่นใจ ในรอยยิ้มตัวเอง ครับ ออกไปแนวทางที่ไม่ชอบด้วยซ้ ทำไมล่ะ ำไม่รู้สิพี่แบบไม่มั่นใจ มันก็เลยเป็นการแบบไม่ชอบถ่ายรูป ไม่มั่นใจเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ จนมีแฟนคลับเขาแบบส่งข้อความมาเมื่อนานตั้งแต่สมัยน้องฟิล์มเข้าวงการมาใหม่ๆว่าแบบเพราะรอยยิ้มเลยนะ ที่ทำให้แบบอยากมีเหตุผล เป็นเหตุผลที่ทำให้อยากอยู่ต่ออะไรเงี้ย อืม แล้วนั้นฟิล์มแบบว้าวรอยยิ้มของเรามันสามารถสร้างคุณค่าได้ขนาดนี้ได้เหรอฟิล์มไม่รู้หรอกว่ามันจะจริงหรือไม่จริงแต่สำหรับฟิล์มนะตอนนั้นคือแบบว้าวมันอิมแพคต่อฟิล์มมาก แล้วก็ยิ่งฟิล์มไปเจอแฟนคลับแล้ว เราดีใจโดยที่แบบรอยยิ้มมันออกมาเอง แล้วยิ่งแฟนคลับชอบที่เห็นเราแฮปปี้แล้วก็ยิ่งอยากยิ้ม แล้วก็อยากส่งต่อความสุขให้เขาก็เลยกลายเป็นสิ่งที่ชอบที่สุด ยอดเยี่ยมซึ่งผมจะบอกว่าผู้หญิงที่อยู่ข้างๆคุณก็เขียนไม่แตกต่างกันในข้อนี้หรอก เพราะฉะนั้นเราไปดูคำตอบของน้ำตาลกันครับ สิ่งที่น้ำตาลชอบในทำหน้าที่แอร์โฮสเตสเติมน้ำ นิดนึงคอฟฟี่เอามีนี่มาละหยอดนิดนึง นี่ไง ตอนเล่น เดี๋ยวรู้เรื่อง เสี่ยวหนูเป็นคนเสี่ยวอ่ะ ผมก็เห็นด้วย ของน้ำตาลบ้างครับ ค่ะ เพลงคือ Proud Fellow ภาพยนตร์คือ The Hunger Game และสิ่งที่ชอบที่สุดคือเสียงหัวเราะ ค่ะ Proud Fellow ก็พูดถึงเรื่องของฉันไม่รู้ว่าคุณภูมิใจในตัวฉันจะทำให้คุณภูมิใจ ใช่ เล่าให้ฟังหน่อย คือมันเป็นความภูมิใจที่แบบว่าหนึ่งเลยนะ แฟนคลับแหละรู้สึกว่าแบบฉันจะเก่งขึ้นเพื่อเธอบอกเสมอว่าแบบเขาเป็นเหตุผลที่ทำให้เรารู้สึกว่าหลังจากเนี้ยเราต้องพยายามมากกว่าเดิมเขาเป็นเหตุผลที่ทำให้เราได้มีโอกาสทำอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นโอกาสไม่ได้มาให้ทุกคนไม่ได้มีมาให้ทุกคนแล้วก็ไม่คิดด้วยว่าจะได้มันมาอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่า เราก็จะทำมันอย่างเต็มที่เท่าที่เราจะทำได้นั่นแหละ เพื่อทำให้เขาแบบภูมิใจที่ไม่รู้สึกผิดหวังที่ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย นี่ ก็ ที่ดีมาก จะทำให้แบบเตี่ยกับแม่ทำให้ครอบครัวภูมิใจว่าแบบทุกบาททุกสตางค์ที่ส่งเรียนมาเนี่ยไม่ ๆสูญเปล่า ไม่สูญเปล่าเลย แล้วก็จะทำให้ตัวเองภูมิใจ คือน้ำตาลเป็นคนที่มันไม่เคยภูมิใจตัวเองเลยอะคือไม่เคยรู้สึกขึ้นมาอะไรเงี้ยจนแฟนคลับแบบ
ภูมิใจตัวเองได้เลยนะที่มาอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยก็รู้สึกว่าพลูโตเนี่ยเป็นอะไรที่ตอกย้ำเหมือนกันคือมันไม่ได้เป็นถ้วยรางวัลอะแต่มันเป็นการขับเคลื่อนสังคมที่แบบวันนี้เราทำได้แล้วอะนี่คือแบบการลงข่าวหรือเนี่ยการเขียนข่าวเพื่อว่าน้ำตาลฟิล์มเล่นพลูโตขับเคลื่อนสังคมได้เนี่ยมันจะเป็นเหมือนถ้วยรางวัลที่เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นหลักฐานที่สามารถเปิดกลับมาดูได้ว่าวันนี้ฉันสามารถใช้สิ่งที่ฉันรักอะขับเคลื่อนสังคมได้แล้วจริงๆก็เลยรู้สึกว่าอยากให้ทุกคนภูมิใจรวมถึงตัวเองด้วยก็เยี่ยมโดยเฉพาะต้องให้ตัวเองภูมิใจในห้ามลืมใช่คือจริงๆอยากให้ทุกคนแบบภูมิใจตัวเองคือต้องบอกว่ามีแฟนคลับหลายๆคนแบบเขียนจดหมายมาพี่รู้ไหมว่าแบบทุกวันนี้คนเป็นซึมเศร้าเยอะมากแล้วหนูดันเป็นหนึ่งในเหตุผลที่เขาอยากจะแบบดีขึ้นมีชีวิตต่อมีชีวิตต่อเลยมันเลยเป็นแบบว่าอยากให้เขาแบบภูมิใจตัวเองเหมือนกันอะไรเงี้ยคือหนูพังเลยอะตอนที่เขาแบบเขียนมาก็เลยรู้สึกว่าแบบโอเคฉันจะเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อเธอจริงๆเลยยอดเยี่ยมอีกแล้วคือหนูไม่รู้คือใครจะไปรู้ว่าแบบว่าคนบ้าๆบอๆอย่างเราอะจะทำให้คนคนนึงอยากมีชีวิตอยู่ต่อพี่บ้าๆบอๆอย่างเราจริงหนูไม่รู้ว่าแบบไอ้ความบ้าๆบอๆของหนูเนี่ยมันดันเป็นแบบเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาอยากจะแบบนั่งรถไกลๆมาหาเราถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยมากก็ตามเนี่ยอะไรเงี้ยมันเลยเหมือนแบบพี่ไม่ใช่ว่าน้ำตาลกับฟิล์มไม่เหนื่อยนะเวลาไปออกงานอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบคือแฟนคลับเขาบอกว่าเขาเหนื่อยเหมือนกันแต่เขากลัวไม่มีคนมาหาเรามากกว่าอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณนะที่ต่างเป็นความหมายของกันและกันในการที่จะใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ไหมจริงๆแล้วมันมีข้อหนึ่งที่เราไม่ได้เขียนคำถามลงไปก็คือว่าคุณมีอะไรอยากจะบอกกับแฟนคลับไหมแต่เราเลือกตัดข้อนี้ทิ้งไปเพราะเราเชื่อว่าในตลอดเส้นทางที่คุยกันเขารับรู้ได้แล้วแหละใช่คุณได้สื่อสารในพวกเขาตลอดทุกๆคำตอบอยู่แล้วไม่ไหวแล้วหนูอยู่ถึง5 ทุ่มเนี่ยกินน้ำนะกินน้ำอยู่ได้เพราะอะไรเพราะหนังที่คุณเลือกเข้ามาเนี่ยคือฮังเกอร์เกมโอ้ยถูกต้องนี่คือช่วงชีวิตเดี๋ยวช่วงนี้เลยอะไรเงี้ยหนังเล่าถึงผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าแคดิสเอเวดีนแห่งเขต12ที่ต้องต่อสู้มันแทนเรื่องราวของคุณใช่ไหมฮะค่ะคือหมายถึงว่าคือแค่รู้สึกว่าแบบคือน้ำตาลไม่ได้มาแบบต่อสู้เพื่อความถูกต้องอะไรหรอกแต่เหมือนแบบเราต่อสู้เพื่อแบบคือการที่เรามาเล่นเกิร์ลเลิฟเนาะน้ำตาลกำลังต่อสู้กับแบบคือใช่ตอนนี้เรามีสมรสเท่าเทียมแล้วแต่ยังมีคนอีกเยอะมากเลยพี่ที่ไม่เข้าใจความรักในการเป็นแบบแม้จะเป็นชายหรือจะหญิงเนี่ยยังมีคนแบบมันไม่ผิดนะเพราะว่าทุกคนเติบโตมาแบบโอ้โหเติบโตสมมติเติบโตมา50 ปีอะเคยชินกับสิ่งที่ตัวเองเห็นแบบแต่วันเนี้ยพ่อแม่ป้ายายคือแบบหลายๆคนคือกำลังจะเห็นแล้วว่าแบบว่าเรากำลังจะเหมือนแบบสร้างตำนานบทใหม่อ่ะซึ่งมันต้องไม่ได้ใช้น้ำตาลแค่คนเดียวอ่ะมันต้องใช้ทีมงานใช้ทุกคนอ่ะใช้แฟนคลับใช้ทุกคนอ่ะไปเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าแบบฉันกำลังต่อสู้เพื่อให้ทุกคนเห็นความงามของความรักที่ไม่ได้ต่างกับชายหญิงกำลังต่อสู้เพื่อคือมันมีอะไรที่เจ็บปวดมากพี่มันมีอะไรที่แบบเขาไม่ได้ดูทางเรื่องของพลูโตด้วยซ้ำแต่พลูโตดันถูกตัดสินว่านี่คือซีรีส์ขายจิ้นสำหรับหนูเจ็บมากเพราะว่านี่ฉันกำลังต่อสู้อยู่อะสิ่งที่ฉันแบบล้มลุกคุกคานโดนระเบิดขวากหนามแดดร้อนเลือดออกกันคือแบบฉันทำเพื่อฉันกำลังต่อสู้เพื่อคนที่แบบอีกหลายคนอะก็เลยรู้สึกว่าแบบชีวิตช่วงนี้มันเหมือนแบบมันไม่ใช่แค่เรื่องนี้หรอกมันคือการต่อสู้เพื่อแบบฉันกำลังต่อสู้กับตัวเองในการที่จะลุกขึ้นมาแล้วไม่ล้มลงไปอ่ะคือวันหนึ่งแบบมีงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ยมันจะไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าโอ้ชีวิตเราเหมือนอยู่ในสมรภูมิทั้งเกมเหลือเกินอะไรเงี้ยและสิ่งที่คุณชอบมากที่สุดในช่วงนี้คือเสียงหัวเราะถูกเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันทำให้ลืมเขาเรียกว่าอะไรต้องบอกว่าเวลาคนเราไม่ได้นอนเนาะมันจะมีอารมณ์หลากหลายต่างๆอารมณ์ที่มันเป็นแบบมูดดี้เข้ามาอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์อะไรที่มันอ่อนไหวเหลือเกินอะไรเงี้ยเสียงหัวเราะมันทำให้เราลืมแบบ
อะไรพวกนั้นไปอ่ะรู้สึกว่าแค่อยากมีความสุขแค่รู้สึกว่าวันหนึ่งอ่ะมันไม่มีอะไรมากเราก็แค่หัวเราะให้กับไม่ว่าจะดีจะร้ายก็แค่หัวเราะเลยซึ่งสิ่งที่ชอบที่สุดคือเสียงหัวเราะน้องฟิล์มเพราะน้องบอกว่าน้ำตาลอ่ะเป็นเหตุผลที่ทำให้เขาอ่ะหัวเราะได้เพิ่มขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่มันแบบที่เรารู้สึกเหมือนกับแฟนคลับอ่ะที่แบบดีใจนะที่พี่เป็นเสียงหัวเราะให้ฟิล์มได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาหัวเราะดังมากอาร์คเลยเหรอโอ้โหปล่อยสุด อันนี้ยังเบานะสุดคุณพูดถึงแฟนคลับหลายครั้งครับก่อนที่จะเข้ารายการนี้เรามีการให้แฟนคลับเขียนคำถามส่งเข้ามาซึ่งเราขออนุญาตยกบางคำถามของแฟนคลับของคุณได้ค่ะต้องบอกว่าแฟนคลับส่งมาเยอะมากขออภัยที่ผมไม่สามารถอ่านได้ของทุกคนนะครับแต่ว่าผมจะขออนุญาตยกของบางท่านมาท่านแรกฮะเอาไหนดีนะเป็นแฟนคลับจากประเทศเกาหลีครับผมอ่านชื่อเขาไม่ออกผมไม่ได้ภาษาเกาหลีมาขออภัยแล้วก็มีแอดไซน์คือ BREN_FR นะครับของคุณนะครับแปลเป็นไทยคือว่าเพราะน้ำตาลกับฟิล์มทำให้ทุกวันของฉันเต็มไปด้วยความสนุกฉันจึงสงสัยว่าอะไรคือแรงผลักดันที่ทำให้ทั้งคู่ใช้ชีวิตอย่างมีพลังในทุกๆวันครับถ้าสำหรับฟิล์มพูดก็เหมือนเวอร์จริงๆสำหรับฟิล์มก็คือแฟนคลับคือ you ใช่ you ใช่เท่านั้นเลยถ้าในการทำงานมันคือพลังเนาะมันคือพลังคือมันเหมือนเราไม่รู้จะเอาอะไรมาตอบแทนเขาอะพี่เพราะสิ่งที่เขาให้เรามาแบบอาหารดีๆเสื้อผ้าดีๆของใช้ดีๆกำลังใจดีๆที่เราไม่เคยบางคนเราไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำอะแต่เขารักเราอะโดยที่เราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขารักเราเพราะสิ่งนี้เองหรอกหรออะไรเงี้ยสิ่งที่เราจะทำให้ได้อะมันคืออะไรพวกนี้แหละที่เราจะตอบแทนกลับไปแล้วฟิล์มแบบยิ่งตัวเองเป็น introvert เรารู้ว่าแฟนคลับเป็น introvert เยอะคือเราเข้าใจมากๆเลยว่าการที่เราจะต้องไปอยู่กับคนเยอะๆแล้วการที่จะต้องออกไปหาใครสักคนน่ะคือไม่รู้ขอบคุณจนไม่รู้จะขอบคุณยังไงเนี่ยว่าแบบขอบคุณมากๆที่แบบมายืนอยู่ตรงหน้าเราอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางคนที่ไม่มีโอกาสได้มาก็ขอบคุณมากๆที่แบบพิมพ์หากันตลอดไงซึ่งน้องฟิล์มกับพี่น้ำตาลก็แบบคอยอ่านกันอยู่แล้วมีคำถามที่ผมชอบมากๆเลยครับจากคุณ LMSY แอนน้ำตาลฟิล์มนะครับเขียนว่าผมแปลแล้วกันว่ามันมีเหตุการณ์อะไรที่คุณเรียนรู้ระหว่างกันและกันน่ะระหว่างการทำงานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอีกคนคือนักแสดงที่เก่งว่ะมันอาจจะเป็นซีนไหนการเข้าฉากไหนหรือบริบทไหนในการทำงานต้องการรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เก่งจังอีกคนนึงเก่งจังในฟิล์มขอตอบกันละกันถ้าสำหรับฟิล์มรู้มาอยู่แล้วคือเราอยู่เป็นเด็กใหม่ที่แบบจะได้ยินมาอยู่แล้วว่าแบบพี่น้ำตาลเนี่ยเป็นคนที่แบบเราเชื่อเขาเหรอเชื่อก็เพราะว่าฟิล์มดูแต่ว่าจริงๆแล้วมันมีการตัดต่อช่วยนะดูใช่ป่ะตอนนั้นไม่รู้หมายถึงว่าแบบไม่รู้แล้วก็รู้ว่าแบบพี่น้ำตาลเก่งแล้วก็เรื่องที่ได้ดูพี่น้ำตาลคือหัวอายุปกติฟิล์มเป็นคนไม่ค่อยดูซีรีส์ไทยอะไรเงี้ยเรื่องนั้นเป็นเรื่องแรกที่ฟิล์มแบบดูสดตลอดอะไรเงี้ยแบบเขาเก่งจังจนมาถ่ายพลูโตฟิล์มรู้สึกว่าถ้าไม่ใช่พี่น้ำตาลงานก็จะไม่ออกมาสมบูรณ์ขนาดนี้ด้วยความที่เขาเรียนมาตรงสายแล้วเขารู้ว่าตรงไหนที่มันควรจะแบบไปได้อีกตรงไหนที่มันควรจะขยี้หรือว่าเขารู้การทำงานแล้วฟิล์มก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างจากการทำงานแต่พี่น้ำตาลเยอะมากเขาเป็นนักแสดงที่แบบเก่งและทำให้ฟิล์มเข้าใจการทำงานเป็นทีมมากๆทุกอย่างมันต้องไปด้วยกันมันต้องส่งกันในมุมของกันเลยครับน้ำตาลเห็นในตัวฟิล์มสิ่งที่ทำให้เห็นแล้วก็รู้ว่าคนนี้เป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีมากๆคือเราจะรู้ทันทีอะว่าแบบมันเหมือนเราเล่นกีฬาในสนามอะคือเพราะว่าคนนี้ตั้งใจและเข้าใจสมมติว่าเหมือนถ้าพี่ไม่ส่งบอลมาอีกคนนึงไม่มีทางยิงประตูเข้าอะคือรู้เลยว่าแบบนักแสดงที่ดีมันไม่ใช่การที่ฉันจะโดดเด่นอยู่ตรงนั้นแค่คนเดียวมันคือการซัพพอร์ตกันละกันมันคือการสมมติว่านี่คือการตีปิงปองมันไม่ใช่การแข่งกันแต่มันจะตีโต้ยังไงให้คนดูรู้สึกสนุกจังเลยที่ได้ดูแมตช์นี้อะไรเงี้ยนั่นคือความเชื่อที่ฟิล์มส่งมาให้นั่นคือสิ่งที่นักแสดงทุกคนจะต้องมีมันอาจจะมีบางอย่างที่ฟิล์มอาจจะแบบยังไม่เข้าใจเช่นฟิล์มอาจจะแบบจูนเอาออกได้ช้ากว่าเรา
อะไรพวกนี้เป็นอะไรที่เราเป็นห่วงเขามาก แต่มันก็ไม่หมายความว่าน้ำตาลก็จะจูนเอาได้หมดเลยฟิล์มก็จะเป็นกำลังใจที่แบบฟิล์มรู้ว่าตอนนี้น้ำตาลกำลังไม่ไหวอยู่มันจะมีตัวละครอบอุ้มเนี่ยที่ตอนนี้โอเคแหละดีขึ้นแหละก็รู้สึกว่าแบบเนี่ยเราก็จะคุยกันตลอดถามว่าฟิล์มอยากเล่นเรื่องไหนฟิล์มอยากเป็นฆาตกรโรคจิตต่อเนื่องอุ้ยเหมือนกันเลยแต่หลังๆน้ำตาลเริ่มไม่อยากเล่นแหละเพราะว่าเฮลตี้ข้างในพังคือไม่ไหวละคือเริ่มรู้สึกว่าแบบไม่ไหวขออย่างพักแป๊บนึง ใช่อะไรแบบเนี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าจะให้ตอบก็คงเป็นความเชื่อของเขาที่มีต่อตัวละครนั้นที่มันดีเหลือเกินเลยก็เลยรู้สึกว่าขอบคุณจริงๆที่เป็นฟิล์มคือไม่ได้หมายความว่านักแสดงคนอื่นในค่ายอะทำได้ไม่ดีนะครับ ผม แต่ว่าเราจะรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเป็นเทียร์ใหม่เนี่ยรุ่นใหม่เนี่ยฟิล์มนี่คือพี่ไม่ได้เวอร์นะฟิล์มแต่คือฟิล์มจะต้องรู้อะว่าเวลาเราเล่นส่งกันอะมันแค่ไหนเชิญรับชมได้ใน EP 10 ค่ะ เฮ้ยเขาหลอกเล่าเนียนๆแล้วก็ทาอินให้เราดูละครแล้วก็เตรียมทิชชู่ไว้ด้วย นี่เป็นความรู้สึกที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในการเติบโตมาเป็นน้ำตาลทิพย์นาลีมันเป็นความรู้สึกที่ทรมานที่สุดที่มนุษย์คนหนึ่งจะต้องพบเจอก็ขอบคุณไออุ่นมากๆที่พาไปเจอแล้วก็แล้วก็สามารถติดตามต่อได้ใน EP 11 เราไม่ยอมไม่ได้หรอกเราไม่ยอมให้คุณยิ้มง่ายๆอ่ะมีแต่ผมที่ยอมให้คุณพูดเรื่อยๆเนี่ยต่อเลยค่ะและการตีปิงปองของผู้หญิง2 คนฮะก็นำพามาถึงแคปซูลการเวลาข้อสุดท้าย คือจดหมายแห่งอนาคตเป็นข้อที่ผมชอบมากๆแล้วก็เป็นข้อที่เวลาเราเห็นต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นด็อกิเมนทารีอะไรก็ตามการเขียนบันทึกจดหมายแห่งอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีค่าเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมันสะท้อนสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันและนี่คือจดหมายที่เราอยากจะให้ทั้ง2 คนเขียนถึงตัวเองในอนาคตและเขียนถึงกันและกันถ้าจดหมายฉบับนี้จะถูกเปิดอ่านอีกครั้งใน20 ปีข้างหน้าซึ่งภาระในการอ่านจดหมายเป็นของพวกคุณฮะคุณต้องอ่านเองเหรอเราว่า คุณต้องอ่านกันเองคืออ่านของเขาหรืออ่านของเราอ่านของตัวเองสิอ่านของตัวเองเขาไม่ถามผมก่อนเข้ารายการด้วยนะว่าพี่เขียนยาวหรือเปล่าของคุณใช่ไหมขอบคุณค่ะใช่ไหมคือเอาจริงนะอ่านวันนี้ก็จะรู้สึกอีกแบบหนึ่งอ่านอีก20 ปีข้างหน้าใช่เราถึงบอกไงจริงๆแล้วมันสะท้อนสิ่งที่เป็นอยู่ในปัจจุบันให้ตัวเองอนาคตได้รู้ครับ2 คนใครอยากอ่านก่อนครับโอ้ยปล่อยยิงชุบอ่ะตลอดไป โอเคจะไม่ร้องไห้ละกันเพราะว่าเราเพิ่งร้องไห้ตอนเขียนไปเมื่อคืนอ๋อเหรอใช่ค่ะเริ่มจากบอกตัวเองก่อนสิ่งที่อยากบอกตัวเองคืออะไรครับน้ำตาลโอเคสวัสดีนตตอนนี้อายุ48แล้วนะยังสวยอยู่หรือเปล่าเนี่ยยังดูแลตัวเองดีเหมือนเดิมไหมเข้าคลินิกฉีดหน้าอยู่สินะ มันก็ต้องดูแลตัวเองกันเราจะไม่ยอมให้เราไม่สวยครับผมดีแล้วเป็นผู้หญิงอย่าหยุดสวยมีเวลาว่างไปออกกำลังกายบ้างหรือยังกินตามใจปากเกินไปหรือเปล่าได้พาพ่อกับแม่ไปเที่ยวต่างประเทศหรือยังไม่ไหวแล้วป่านนี้บูกับเบบคงไม่อยู่แล้วคงอยู่ที่ดาวหมาแล้วก็วิ่งเล่นกับเพื่อนๆมีความสุขไม่ร้อนพี่ไหวไหมนอนพุงกลางพักก่อนได้นะได้ต่อได้คิดถึงไงคิดถึงแล้วเธอล่ะป่านนี้เป็นครูไปแล้วหรือยังยังรับเล่นละครอยู่หรือเปล่าเป็นบทแม่บทป้าไปแล้วสินะขอบคุณตัวเองที่ตัดสินใจมาเป็นนักแสดงมาถึงวันนี้ก็ภูมิใจในตัวเองได้เลยนะเพราะว่าเธอได้ทำหน้าที่ในฐานะนักแสดงได้ดีมากๆขอบคุณศิลปะการแสดงที่ทำให้รู้ว่าการใช้ชีวิตยังมีความหมายมันเป็นอย่างไรช่วงชีวิตหนึ่งใครจะรู้ว่าเราจะมีแฟนคลับที่คอยรักและให้กำลังใจเรามากขนาดนี้อย่าลืมไปโม้ให้ลูกให้หลานฟังล่ะขอบคุณเตี่ยกับแม่ที่เสมอที่คอยสนับสนุนให้มีทุกวันนี้แล้วก็ขอบคุณเธอนะที่เติบโตมาอย่างแข็งแรงและแข็งแกร่งค่ะยอดเยี่ยมครับมีคนพิมพ์เข้ามาในคอมเมนต์เหมือนกันว่าที่ร้องไห้ตลอดเลยอยากบอกอีกครั้งว่ามันเป็นน้ำตาที่ดีความสุขอะวันนี้หนูมีความสุขมากอะมีความสุขมากๆและความสุขข้อต่อไปคือการที่คุณอยากจะบอกผู้หญิงคนหนึ่งอีก20 ปีข้างหน้ามาเลย
ถึงน้องฟิล์มตอนนี้จะทำอะไรอยู่นะ อาจจะไปนั่งวาดรูปชิลๆนอนฟังเพลงอ่านหนังสือสงบที่ไหนสักที่มาถึงตอนนี้ผ่านไปแล้ว20 ปีคงเติบโตเป็นต้นกล้าที่แข็งแรงและแข็งแกร่งมากขึ้นเช่นเดียวกันคงมีภูมิต้านทานและเข้าใจความเป็นไปของโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นและยังคงเป็นความสดใสเช่นเคยหรือฟิล์มอาจจะเป็น extrovert ก็ได้ รอเล่น พี่เชื่อว่าช่วงเวลา20 ปีนี้น้องฟิล์มจะได้ทำตามความฝันของตัวเองได้เป็นที่จดจำในฐานะนักแสดงที่ดีที่สุดคนหนึ่งและหวังว่าช่วงเวลาที่เราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาจะเป็นความทรงจำดีๆของน้องฟิล์มนะขอบคุณที่ครั้งหนึ่งได้เข้ามาเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีที่สุดของกันและกันรักเสมอพี่น้ำตาลค่ะยอดเยี่ยมไหมยอดเยี่ยมจริงนะพี่อาจจะเป็น extrovert ก็ได้แต่ไม่แน่ก็ไม่แน่คราวที่คนน้องต้องผ่านสิ่งที่อยากบอกตัวเองแล้วก็สิ่งที่อยากบอกพี่กลับครับถึงฟิล์มในอนาคตเป็นไงบ้าง44แล้วสินะตอนนี้ฟิล์มเพิ่งจะ24เองพอเทียบกับแกแล้วยังดูเด็กเป็นบ้าช่วงอายุนี้มีอะไรใหม่ๆเข้ามาให้เรียนรู้เยอะเลยล่ะเป็นตัวเองบ้างไม่เป็นตัวเองบ้างแต่ก็ไม่ได้แย่อะไรยังผ่านแต่ละวันไปได้ด้วยดีชีวิตคือการเรียนรู้นี่นะแกล่ะได้ใช้ชีวิตในแบบที่อยากใช้หรือยังตอนนี้แกอยู่ส่วนไหนของโลกเนี่ยฮ่าพ่อแม่น้องล่ะเป็นไงบ้างได้อยู่กันพร้อมหน้าหรือเปล่าที่ผ่านมาแกเก่งมากเลยนะและไม่ว่าตอนนี้แกจะเจออะไรขอให้แกรู้ไว้ว่าทุกอย่างจะผ่านไปเหมือนที่เคยผ่านมาทำทุกวันให้เหมือนวันนี้เป็นวันสุดท้ายอยู่เสมอนะฟิล์มขอบคุณที่ยังมีลมหายใจและขอโทษที่ใช้ร่างกายหนักไปหน่อยหวังว่าจะให้อภัยกันนะถึงพี่น้ำตาลเป็นไงบ้างพี่ยังเป็นนักแสดงอยู่ไหมหรือเป็นคู่พี่น้ำตาลอยู่หรือเปล่านะไม่รู้ว่าตอนนี้ความทรงจำของเราจะเป็นยังไงบ้างหรือพี่อาจจะลืมฟิล์มไปแล้วฮ่าแต่พี่จะลืมฟิล์มลงจริงๆหรอวงเล็บยิ้มแก้มขีด ขอบคุณที่เข้ามาเป็นความทรงจำที่ดีในช่วงเวลาหนึ่งช่วงวัยนี้เราอยู่ด้วยกันบ่อยมากเลยพี่ทำให้ฟิล์มหัวเราะเยอะขึ้นมากๆแล้วก็ทำให้ฟิล์มโตขึ้นมากเช่นกันถึงแม้บางครั้งฟิล์มจะดูเด็กบ้างที่ได้อยู่กับพี่ฮ่าหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกันเฮ่เพราะฟิล์มรู้สึกได้เป็นน้องน้อยละมั้งพี่น้ำตาลเป็นผู้หญิงที่เก่งมากๆคนหนึ่งเท่าที่ฟิล์มรู้จักมายินดีที่ได้เรียนรู้เสมอขอให้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะอยู่กับพี่ตลอดไปถึงตอนนี้แล้วถ้ามีอะไรอยากเล่าให้ฟังโทรมาได้นะเปียคนนี้พร้อมเป็นผู้ฟังปลถ้าตอนนี้พี่ยังเป็นนักแสดงอยู่พี่จะมี1ผู้ชมอยู่ตรงนี้เสมอน้องตาลครับฟิล์มครับพอก่อนเก่งมากขอบคุณมากยอดเยี่ยมมากๆเลยครับยอดเยี่ยมมากๆอย่างที่บอกนี่เป็นการเดินทาง1 ชั่วโมงกว่าๆที่มีความหมายมากแล้วก็เชื่อว่าหนูเหนื่อยมากตอนนี้แต่โอเคนะโอเคค่ะเหมือนเข้าคลาสเวิร์กช็อปแบบเหมือนปะโหเหมือนเข้าคลาสเวิร์กช็อปเลยแต่เป็นมวลที่ดีจังเลยเป็นมวลที่ดีจังเลยแล้วขอบคุณทั้ง2 คนที่มาเล่าหลายเรื่องราวในรายการวันนี้ผมเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนของคุณอาจจะเข้ามาอินบ็อกซ์ด่าผมแล้วไม่ขอบคุณมากที่พาให้เราอีกด้านหนึ่งมาเจอพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆมันก็เป็นด้านแบบ weakness จริงๆนะสำหรับน้ำตาลไม่ได้อยากให้แบบทุกคนแบบ
มานั่งดูเราร้องไห้หรอกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นอีกด้านหนึ่งที่มันจะทำให้เขาเข้าใจเรามากขึ้นว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เพื่อเขาอ่ะมันมีความหมายมากจริง ผมฟังมาทั้งหมดผมรู้สึกยังไงรู้ไหมผมรู้สึกว่าแบบ เหมือนคุณเป็นนักบินอวกาศ2 คนจากดาวดวงไหนก็ไม่รู้อะแต่บังเอิญเดินทางไปที่ดาวพลูโตดวงเดียวกัน และดันเป็นดาวฤกษ์ของคุณ2 คนที่มันเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในชีวิตพวกคุณ2 คน แล้วเมื่อกลับออกจากดาวนั้นแล้วแต่ละคนก็โตขึ้นมาไม่ได้เหยียบแค่หัวใจบนดาวพลูโตอะแต่เอาอะไรกลับมาอีกมากมายแล้วก็เติบโตมาจนถึงที่นั่งเก้าอี้วันนี้ยอดเยี่ยมมากๆแล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณให้เกียรติแชร์ดูแชร์หวังว่าครั้งหน้าเราจะได้คุยกับคุณในเวอร์ชันที่โตขึ้น ได้คุยกับน้ำประตูที่มันเปิดมากขึ้น ซึ่งทุกวันนี้ดีอยู่แล้วนะครับดีอยู่แล้วแล้วก็สำหรับผู้ชมที่ดูไลฟ์อยู่ฮะตอนนี้มีแฟนคลับหลายคนที่เป็นหลายภาษาแฟนคลับน้ำตาลฟิล์มชาวไทยเล่าให้พวกเขาฟังหน่อยมันเป็นไลฟ์ครับ EP มันเป็นไลฟ์นะครับเราได้คุยกันแบบสดๆเป็นภาษาไทยตอนนี้นะครับแล้วก็ผมขอบคุณน้องที่พลับบิกนะครับที่มอบเก้าอี้ About All Share จากแบรนด์เฮนะฮะ HAY แบรนด์เฟอร์นิเจอร์จากเดนมาร์กที่มีความโดดเด่นเรื่องความเรียบง่ายแล้วก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างยอดเยี่ยมครับผู้ชมสามารถฟังแบบเสียงได้ทาง Spotify หรือ Apple Podcast พิมพ์คำว่า Share to Share นะครับแล้วก็สามารถกลับมาดูย้อนหลังใน EP นี้ได้กันบ่อยๆอย่างที่น้ำตาลพูดเมื่อกี้ว่าอาจจะเป็น EP หนึ่งที่คุณย้อนกลับมาดูไม่ว่าจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ผมขอบคุณมากๆ ค่ะ ขอบคุณมากๆเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ มีความสุขนะ มีความ มีความ สุ สุ ข ขมากรู้สึกเป็นเกียรติมากๆแล้วก็เป็นเหมือนคือหนูก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีที่ไหนที่จะสามารถบันทึกความทรงจำแบบนี้ไว้ได้อะไรเงี้ยขอบคุณที่มาบันทึกความทรงจำดีๆร่วมกันนะคะ ขอบคุณเช่นเดียวกันเป็นเกียรติของแชร์ดูแชร์ใน EP ใกล้ๆสิ้นปีนี้มาก แล้วก็ขอส่งต่อผู้คุณไปเดินทางโปรโมทไลฟ์อีกยาวนานอยู่วันนี้ อย่าลืมไปกินน้ำเยอะๆดื่มน้ำเยอะๆนะครับ หวังว่ารายการอื่นๆจะไม่ดีฟแล้วนะคะ ขอ enjoy entertain จอย หลายอารมณ์แต่ละรายการที่ผมดูเซโดของคุณเนี่ยมีหลายอารมณ์แต่วันนี้ขอบคุณมากที่มาบันทึกโมเมนต์ที่มีค่าในแชร์ดูแชร์นะ ขอบคุณพี่โจค่ะขอบคุณแชร์ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ดูในไลฟ์ในตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันใหม่นะครับ